สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ยังคงตามต่อนะฮะกับกรณีของนายหมิงนะฮะหมิงเฉินซุนซุนหมิงเฉินคนนี้นะครับก็ที่ไปพบระเบิด C4 นะมีการสะสมอะไรก็แล้วแต่ที่เขาพูดนะฮะแต่จริงๆแล้วน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมดูว่าเรื่องนี้มันจะไปจบลงที่ตรงไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะหาข้อมูลที่แท้จริงนะครับเพราะมันยังสงสัยอยู่นะครับเขาบอกว่าจะเตรียมการไปปฏิบัติการที่กัมพูชาแหละนะเพราะว่าอาจจะมีความขัดแย้งกันระหว่างพวกสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ต่างๆแต่คำถามก็คือว่าเสื้อเกราะที่ผูกระเบิด C4 อยู่นะฮะเขาจะเอาข้ามไปกัมพูชายังไงครับจากไทยมันละหลวมได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะมันเกิดคำถามมากมายจากการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐบางท่านเท่านั้นนะฮะที่ทำให้นายหมิงคนนี้สามารถที่จะซื้อปืนสะสมระเบิดนะฮะมีระเบิดและที่สำคัญคุณผู้ชมครับยังมีเรื่องของบัตรสีชมพูอีกด้วยได้มาง่ายดายเหลือเกินกรณีของนะฮะ privilege visa privilege Thailand อะไรนะครับที่สามารถที่จะจ่ายเงินเพื่อได้วีซ่าอยู่ในประเทศไทยนะครับนะจ่ายสัก 900,000 จนถึงนะกี่ล้านบาทเนี่ย5 ล้านบาทก็สามารถอยู่ไทยได้นะ5 ปีถึง 20 ปีเป็นต้นก็ถูกตั้งคำถามขึ้นมาคุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องบอกว่าเรานะโดนหลากหลายประเด็นในประเทศไทยต่างชาติก็จับตามองอยู่นะครับเกาะพะงันทางภาคใต้เกาะต่างๆนะนอกเหนือจากคนจีนแล้วนะครับก็กลายเป็นนะประเทศที่เวลคัมนักท่องเที่ยวและเกาะก็กลายเป็นสวรรค์ของคนบางกลุ่มเกาะพะงันครับก็อิสราเอลถูกต้องไหมครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงพื้นที่นะฮะรองผบตรได้รับมอบหมายจากผบตรลงไปจัดการแล้วนะครับนอร์มันนีนะถือครองที่ดินแทนชาวต่างชาติที่เกาะพะงันวันนี้ไปลุย30 จุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาขยายประเด็นนี้กันต่อส่วนไทยและกัมพูชานี่คือหัวข้อใหญ่เลยครับคุณผู้ชมทางด้านของสมเด็จฮุนเซนของกัมพูชานะเป็นผู้นำจิตวิญญาณของประเทศเขาเนี่ยก็ประท้วงไทยบอกว่าเนี่ยคุณการที่คุณจะไปขึ้นทะเบียนปราสาทต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปทำได้นะเพราะว่าปราสาทต่างๆมันอยู่ในอธิปไตยของกัมพูชาเอ้าตกลงมันยังไงกันแน่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์ทุกมิติทุกประเด็นให้ชัดเจนไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับกับท่านแรกก่อนนะฮะท่านเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะครับและอดีตสสนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์ครับสวัสดีคุณเทพไทยครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมครับคุณผู้ชมครับนะสองท่านนะฮะอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะครับขอท่านแรกก่อนเลยนะฮะรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงศ์ภูตระกูลนะครับเป็นนักอาชญาวิทยาและอนุกตร.เกี่ยวกับการพัฒนางานสืบสวนสอบสวนนะครับและอีกท่านหนึ่งครับนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์ครับสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้นะครับกรณีของลุงโยดที่ถูกกัมพูชาจับตัวไปเดี๋ยวมีความคืบหน้าว่ายังไงนะครับเข้าใจว่าน่าจะมีข่าวดีของลุงโยดนะครับแต่ทางกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าเขาดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วนะส่งสารส่งอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เกิดคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไปอยู่ดีๆไปจับลุงโยดอยู่ในพื้นที่ของไทยไม่ใช่หรือและยังมีข้อพิรุธนะฮะกับมอเตอร์ไซค์ของลุงโยดที่เวลาจอดเนี่ยปกติเขาบอกจะไม่จอดในที่โล่งแจ้งนะอันนี้เป็นที่รู้กันคนที่ไปเก็บของในป่าแต่ไปมาไปเจอมอเตอร์ไซค์ของลุงโยดเนี่ยจอดในที่โล่งแจ้งและหันหัวไปในทิศทางที่ปกติเขาไม่หันหัวกันไปกันมันก็เป็นข้อสังเกตว่าตกลงลุงโยดเนี่ยถูกจับหรือว่าถูกจับเพราะว่าไปทำผิดกฎหมายเขาหรือว่าถูกจัดฉากและเอามาเป็นตัวประกันในการต่อรองอะไรหรือเปล่านะครับแต่ผมขอไปที่เรื่องของนายหมิงก่อนนะในซุนหมิงเฉินนี่นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเรื่องสังคมก็ตั้งคำถามเรื่องของความละหลวมของเจ้าหน้าที่คุณเทพไทยครับเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็ช่องโหว่ทางกฎหมายนะฮะมีประมาณสัก 3-4 เรื่องนะครับคุณผู้ชมเอาเรื่องแรกก่อนปืนสวัสดิการของตำรวจอันนี้วิจารณ์หนักเลยนะคุณเทพไทยสวัสดิการปืนสวัสดิการนี่คือมันเป็นช่องโหว่ที่ทำให้สามารถซื้อปืนง่ายซื้อได้ง่ายใช่ถูกต้องไหมครับเจ้าหน้าที่เราเห็นใจแหละท่านไปซื้อของท่านเองแต่ประเด็นคือมันมีการขายต่อไงอันนี้ละหลวมอันนี้จะเป็นประเด็นสำคัญและนี่เป็นแค่กรณีแรกนะคุณเทพไทยมองยังไงก็แบบนี้เยอะปืนตำรวจเอาไปขายเยอะแยะ
ต้องถามตำรวจเก่านะ เดี๋ยวผมถามแน่นอนเลย เอาใช่ไหม ถามอะ คือผมที่เห็นนะ อ่า คือตำรวจเนี่ยเป็นเรื่องปกติตำรวจก็เหมือนคนธรรมดานี่แหละ ครับ มีปืนของตัวเอง อ่า แล้วถ้าหากว่ามีปืนสวัสดิการ ฮะ ราคาถูกให้กับตำรวจก็จะซื้อ ครับ ซื้อพอตำรวจไม่มีตังค์ก็ไปจำน ฮะ ำเอาปืนไปจำนำใช่ไหมจำนำแล้วก็ถ้าไม่มีตังค์ก็ขายคราวนี้ถ้านายหมิงนี่แกเงินหนาอยู่แล้วนี่จะมาเงินก็เยอะ ซื้อปืนกระบอกละ100,000-200,000ใครจะไม่ขายผมจะถามนี่ อ้าวมันไม่ สวัสดิการมา 3,000นะแล้วก็ลบเลขทะเบียนเสียเอาคิดว่ามันก็จบแล้ว สุดท้ายก็เจออยู่ดีเนี่ยว่าเจ้าของปืนคือใครอะตำรว ก็ จ ไปหาได้ สนสยห ไง มอะ แต่ว่าคนก็อย่างว่าแหละไอ้คนที่ทำผิดกฎหมายมันคิดว่าเขาจับไม่ได้ไงไอ้ที่มันทำผิดกฎหมายเพราะมันท้าทายว่ามันจับไม่ได้ ถ้ารู้ว่าเขาจับได้นั้นไม่ทำผิดกฎหมายนั่นถามหลักอาญาวิทยาดู คนที่หมายความว่าโทษจะรุนแรงขนาดไหนก็ตามนะ ถามว่าทำไมโทษประหาร ครับ แล้วมันก็ยังทำผิดยังไม่กลัว เพราะเขาว่า เพราะมันเชื่อว่าจับมันไม่ได้ไงพอจับไม่ได้มันก็กล้าทำไงลองดูว่าถ้าจับได้ถ้ามันรู้ว่าจับได้แน่นอนชัวร์แน่นอนเนี่ยมันก็ไม่กล้าทำอันนี้ก็เหมือนการปืนเนี่ยมันคิดว่าเขาจับไม่ได้ก็ลบทะเบียนออกไปเขาไม่รู้มันไม่รู้ว่าไปถึงเขาก็ไปสแกนหาเลขได้ไง อันนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะมันเป็นแค่กรณีหนึ่งของลักษณะแบบนี้นะคุณเทพไทยแต่ประเด็นคือก่อนที่ผมจะไปที่อาจารย์โต้งและอาจารย์ดุลยภาคเนี่ยคือถ้ามองกันลึกๆจริง ๆแล้วเนี่ยไอ้ปัญหานี้มันจะแก้ไงในประเทศไทย แก้ได้ไหม แก้ได้ยังไงก็แก้ตอนที่เงินมันไม่มีค่าเนี่ยจะแก้ได้ อุ๊ย ถ้าเงินมันมีค่าเนี่ยนะคุณ เพราะฉะนั้น จำได้ไหมที่ว่าที่สุภาษิตจีนบอกว่าเงินใช้ผีโม้แป้งได้เนี่ยแล้วคุณดูที่ปัญหานี่ของเมืองไทยนี่มันเงินทั้งสิ้นไหมล่ะคุณดูที่มันมีปัญหาอยู่ในเงินทั้งนั้นแม้เงินคือพระเจ้าแม้เงินคือพระเจ้า คนของพระเจ้าก็ใช้เงินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็มาก็บอกอะไรคุณเอาเงินมาล่อเนี่ยได้หมดคุณดูที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย ทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่าง เดี๋ยวมาไล่ทีละอย่างนะอันนี้อันแรกก่อนนะ ใช่ ผมไปที่อาจารย์โต้งฮะอาจารย์โต้งเรื่องของปืน อาจารย์คิดเห็นเรื่องนี้ยังไงฮะ จริงแล้วเรื่องปืนต้องเรียนว่าปืนสวัสดิการของตำรวจหรือหน่วยงานราชการที่เขาจัดให้ข้าราชการนะครับหมายความว่าจะเวลานำเข้าเนี่ยเขาสั่งเป็นล็อตแล้วก็จะเป็นโควต้าว่าเข้ามาเพื่อให้ข้าราชการหน่วยนี้ เหตุผลก็เพราะว่าเวลาถ้าเกิดนำเข้ามาเนี่ยควรจะต้องมีเรื่องของภาษีแรงต่างพวกนี้อันนี้ได้รับการยกเว้นเฉพาะเพื่อมาให้เจ้าที่ซื้อเช่น ซื้อตามโครงการสวัสดิการข้าราชการ แล้วก็ใช้ในการปฏิบัติงานตามหน้าที่เหมือนผมตอนเป็นนักเรียนตำรวจนะครับก็จะมีปืนสวัสดิการมาให้ซื้ออแล้วก็ประเด็นสำคัญคือเขาจะบอกว่าประทับตราไว้ในใบอนุญาตเลยว่าห้ามจำหน่ายจ่ายโอน บางเงื่อนไขบอกห้ามจำหน่ายจ่ายโอน 20 ปี ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนตลอดชีวิต มี ครับ มีระยะเวลาด้วย เขาประทับไว้อยู่เลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นประเด็นอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ว่าแล้วทำไมยังมีข้าราชการบางนาย ครับ เอาปืนไปจำน ครับ ำหรือไปขาย เราจำเคสของกำนันนกที่นครปฐมได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอาวุธปืนที่ใช้ยิงน้องที่เป็นสารวัตรเนี่ยนะครับ ก็เป็นปืนตำรวจนะครับ นั่นหมายความว่าเรื่องอาวุธปืนไปจำนำไม่ว่าจะเหตุผล เช่น เงินไม่พอเงินเดือนน้อย จ่ายค่าเทอมลูกอะไรต่างๆพวกเนี้ยสำคัญอยู่ตรงนี้ว่าสุดท้ายทำไมไปตกอยู่มือชายชาวจีนต่างชาติในหมิงคนนี้ คิดกลับกันทำไมหมิงเนี่ยไม่ไปหาซื้อปืนตำรวจที่เมืองจีนบ้างล่ะถูกไหมครับพี่ทิน เพราะอะไรโทษหนัก ครับ ต้องหาซื้อไม่ได้ แล้วจับได้นี่คือผ่านชีวิตผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับต้องไปดูข้อกฎหมายเขาทีนึง ครับ แต่ว่าแน่นอนการบังคับโทษเนี่ยรุนแรงแล้วก็เด็ดขาดฉะนั้นเขาจึงหนีมาแล้วมาอาศัยประเทศไทย ซึ่งเรามักจะพูดอยู่เสมอว่าประเทศไทยเราเป็นเหมือนเซฟเฮเว่นหรือเปล่าคือสถานที่ปลอดภัยสำหรับคนที่คิดจะมาทำอะไรที่ไม่ถูกต้องแน่นอนในเคสนี้ต้องบอกว่าผมเชื่ออย่างว่าประเทศไทยเรายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับพี่เทพไทยและพี่ทินนะเพราะว่าทำให้คนที่จะก่อเหตุหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาลดความเกิดอุบัติเหตุสุดท้ายก็ต้องชื่นชมตำรวจน้องตำรวจนายเนี้ยที่ไปพบแล้วมีความผิดปกติบางอย่าง เช่น ไม่ยอมคุยกับตำรวจเลย ครับ แล้วไม่ยอมสนทนาที่สำคัญคือพอเวลาตรวจพบปืนก็ไปเจอแมกกาซีนอาวุธปืนยาว ครับ ที่ยิ่งน่าผิดปกติ เพราะว่าคุณมีปืนสั้น แต่ทำไมมีแมกกาซีนปืนยาวด้วย ก็จะเป็นที่มาของการขยายผลสืบสวนนะครับ คุณ10ตำรวจโทนิลพัฒน์ทองย้อยตำรวจจราจรสพนาจอมเทียนเป็นผู้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ครับ และไปพบพิรุษต้องขอชื่นชมท่านจริงๆนะฮะ ครับ ถ้าไม่ใช่ท่านนี่คือเราก็ไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากเหตุการณ์นี้นะฮะ ครับ ถ้าเขาเกิดเล็ดลอดไปได้ใช่ไหมครับเราไม่รู้ไงแต่ที่แน่ๆเขาเตรียมอะไรสักอย่างหนึ่งไงใช่ไหมอาจารย์ตรงนิดเดียวสั้นๆก่อนที่จะไปอาจารย์จุลภาคคือการที่มีเสื้อเกราะแล้วก็ผูกระเบิดไว้อะ
คือมันคงไม่ใช่ว่าจะไปเตรียมปฏิบัติการในประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าฮะอันนี้สิ่งที่ผมสงสัยมากที่สุดนะเขาเตรียมการอะไรอยู่นะตอนเนี้ยมันมีโอกาสไหมนักอาชญาวิทยามองว่ากำลังจะเตรียมการในประเทศไทยอ่ะ มองง่ายๆพี่ทินพูดตรงครับเขาไม่ได้ไปใส่เล่นหรอกฮะระเบิดอยู่กับเสื้อเกราะอย่างนี้ถูกไหมฮะแล้วก็มี C4 มีระเบิดสังหาร มีปืนยาวปืนสั้น วิธีการคิดของคนคนนี้หนึ่งต้องเข้าใจหลักการเรื่องระเบิดนะครับเช่น C4 จะจุดชนวนยังไงปกติระเบิด C4 เนี่ยโดนไฟยังไม่ระเบิดฮะก็ต้องมีวิธีในการจุดระเบิดสองคือต้องรู้กลไกแล้วก็ต้องรู้วิธีการได้มาแล้วก็ต้องรู้วิธีการใช้สามคือทำไมอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้โดยปกติถ้าไปใช้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเหมือนที่พี่ทินบอกตั้งแต่ช่วงแรกนะครับว่าทำไมเขาจะต้องม้วนกับเสื้อเกราะอยู่กับตัวแล้วเหมือนพร้อมใช้งาน แล้วถ้าเกิดจะเอาข้ามฝั่งไป เช่นข้ามตามช่องทางธรรมชาติทางเรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะถึงแม้จะไม่ยากแต่ว่าก็ไม่ง่ายและคำถามคือแล้วทำไมคุณไม่ไปซุกซ่อนที่ประเทศกัมพูชาเลยสมมติถ้าเกิดจะก่อเหตุทำไมเลือกสถานที่ที่เป็นประเทศไทยแน่นอนครับส่วนนี้ก็สำนักงานชาติเองก็คงกำลังขยายผลอยู่ครับอาจารย์ลือภาคครับเพื่อนบ้านเขามองประเทศเราเป็นยังไงว่าสามารถที่จะเข้ามาช้อปปิ้งอาวุธง่ายๆแบบนี้ได้เลยหรือเปล่ายังไงโดยเฉพาะกัมพูชาผมว่าเขาก็มองประมาณนั้นนะครับเพราะว่าไอ้ความเป็นสยามเมืองยิ้มประเทศที่โอบอ้อมอารีแล้วก็มีนโยบายฟรีวีซ่าเนี่ยนะครับอย่าว่าแต่เพื่อนบ้านเลยนะครับมันทำให้ประชาคมหลากชาติหลายภาษาทั่วโลกเนี่ยนะครับก็แห่แหนกันเข้ามาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเจตนาดีร้ายอย่างไรวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วพูดถึงการนะครับทบทวนมาตรการฟรีวีซ่าเนี่ยผมว่าก็มาถูกทางแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ปัญหาเนี่ยมันสะท้อนเรื่องของประชาคมจีนเทานะครับแล้วก็ประชาคมนานาชาติอื่นๆที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยโดยอาศัยนโยบายขันติธรรมของประเทศไทยเนี่ยที่โอบอ้อมอารีก่อภัยคุกคามนะครับตั้งใจไม่ตั้งใจเนี่ยแต่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสี่ยงนะครับต่อภัยคุกคามด้านความมั่นคงการก่อวินาศกรรมหลาย ๆ อย่าง ถ้าจะตีเรื่องนี้เข้ากับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาถามว่าอาวุธที่เล็ดลอดเข้ามาแล้วถึงกับทั้งในหมิงเนี่ยไปตั้งคลังแสงขนาดย่อม ๆ ได้เนี่ยถ้าเราแอดซูมว่ามันน่าจะมาจากเครือข่ายสแกมเมอร์ตรงฝั่งประเทศเพื่อนบ้านคำถามก็คือว่าเราปิดด่านมาหลายเดือนแล้วเนี่ยมันไหลมาได้ยังไงนะครับฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเราจะต้องมีมาตรการซีลชายแดนให้เข้มงวดขึ้นแล้วก็ต้องประสานกับทางการจีนแล้วก็ทางประเทศอื่นๆด้วยนะครับที่เข้ามาตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทยเคลื่อนย้ายเข้าออกไปมาเนี่ยให้เข้มงวดด้วยเช่นกันนะครับคุณเทพไทยครับเจ้าหน้าที่รัฐต้องมีส่วนเกี่ยวข้องเขาถึงสามารถทำขนาดนี้ได้ถูกต้องใช่ไหมฮะแน่นอนไม่ได้ปฏิเสธถูกต้องไหมฮะแน่นอนประเทศไทยเรามันก็เจ้าหน้าที่รัฐมันหลิวตาไงหลีตาคุณเห็นไหมล่ะผมเห็นตอนนี้ผมเห็นอยู่ชื่อแต่ละคนเนี่ยเอาชื่อไปย้ายไปเข้าบ้านคนหนึ่งจ่าย 2,000 ได้คือประเทศไทยเนี่ยเงินมันสำคัญที่สุดคนมันหิวเงินนะคนประเทศไทยแล้วมันเห็นเงินเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องแลกเปลี่ยนอะไรกันได้เข้าบัตรประชาชนนะทำบัตรยัดเงินให้ก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่บ้านทะเบียนบ้านใครก็จ่ายไป 2,000 ได้เปิดบัญชีม้าบัญชีละ500ได้แล้วคุณดูนี่มันมาง่ายคนไทยไม่อย่าว่าคนไทยไม่ใช่คนไทยส่วนหนึ่งก็แล้วกันอย่าว่าทั้งประเทศเนาะคนไทยส่วนหนึ่งโดยธรรมชาติมักง่ายคราวนี้คนต่างชาติมันก็รู้ไงได้โอกาสเข้ามามันง่ายเงินไทยประเทศไทยเนี่ยเงินมันมีอิทธิพลต่อทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะที่สามารถซื้อมันมีเยอะตั้งแต่อดีตการมาถึงตอนนี้ถูกต้องไหมฮะคราวนี้ผมถามคุณเทพไทยในฐานะที่เป็นอดีตนักการเมืองอ่ะตอนนี้ก็คือเราไม่ได้โทษรัฐบาลชุดนี้นะฮะเพราะมันมีมาตลอดเขาจะแก้ได้ไหมรัฐบาลชุดนี้ปัญหาแบบนี้ไม่ได้หรอกแก้ได้ยังไงไม่มีความหวังเลยเหรอฮะค่อยๆแก้ไปเอาอย่างนี้ว่าเรื่องอาวุธปืนในเมืองไทยเนี่ยมันง่ายมากนะยังไงครับก่อนนี้มันขายทางออนไลน์ก็เต็มไปหมดคุณดูเดี๋ยวซื้อข้าราชการก็มาขายเจ้าหน้าที่รัฐก็ขายให้ใช่ไหมตลาดมืดก็ขายปืนเถื่อนก็มีใช่ไหมชาวบ้านก็ทำปืนได้มันง่ายไงมีเงินสักอย่างเอาอย่างนี้ว่าประเทศนี้นะมีเงินสักอย่างคุณจะทำอะไรก็ได้อยู่ที่เงินนะคุณจะเป็นอะไรก็ได้อย่างนี้ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ได้แล้วคุณดูดิเป็นสสอย่างวันนี้อันนี้ผมไม่ได้เป็นสสแล้วนะไอ้พวกเป็นสสมีเงินเป็นได้ไหมไม่รู้50 ล้านไม่รู้100 ล้านถามชาวบ้านคุณมีหลักฐานเหรอคุณพูดขนาดนี้ว่ามีหลักฐานนะ50 ล้าน100 ล้านอาจารย์ลืมให้หัวเราะเลยผมไม่ต้องมีหลักฐานต้องถามคนดูที่บ้านว่าจริงไหมไม่เลือกตั้งที่ผ่านมามันใช้เงินไหมนักการเมืองใช้เงินทั้งนั้น 80% ใช้เงินทั้งนั้นแล้วคุณดูเริ่มต้นจากการเข้าสู่อำนาจเนี่ยมันใช้เงินแล้ว
พอใช้เงินแล้วเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐบาลคุณว่าไม่ถอนทุนเหรอมันใจดีเหรอเป็นพ่อพระไง ไม่รู้ ที่ไม่ถอนทุนอ่ะมันลงทุนกันเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเนี่ย มันไม่ถอนทุนหรือยังไง พอเข้ามาเป็นรัฐบาลมันก็ต้องหาถอนทุนใช่ไหม ครับ ไอ้ข้าราชการ ครับ เอามันวิ่งเต้นเพื่อจะได้ตำแหน่ง มันก็ซื้อตำแหน่ง พอซื้อตำแหน่งมาตังค์จากไหนถอนทุนก็ไปเบียดเบียนชาวบ้านไงไปนิสัยชาวบ้าน เพราะฉะนั้นไอ้พวกไอ้อะไรหมิงของคุณเนี่ยนะมาเนี่ยนะเอาตังค์ยัดกันไปก็มันก็รับไง ปืนอ่ะส่วนหนึ่งแต่ระเบิดนี่สิฮะระเบิด ก็เยอะ คือ แยะ มีระเบิดคือ เอาอย่างเงี้ยนี่ มา คนเดียว ยังไง นะผมเชื่อนะถ้าสแกนกันจริง ๆ นะ ผมว่ามีเยอะกว่านี้บังเอิญว่ารอบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองเราเนี่ยมันไปจับได้ไอ้หมิงนี้คนเดียว มันยังมีเยอะผมเชื่อนี่ถ้าหากว่ารถไม่คว่ำนี่ก็จับไม่ได้อีกอะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะคุณสังเกตได้ไหมไอ้ตอนที่ถนนวิทยุในปีนั้นนะตอนปีผมยังเด็กๆอยู่นะมันคงไม่เด็กแล้วหนุ่มแล้วตอนนั้นที่ว่าไอ้ทูตอะไรที่มันรถไปชนเกิดอุบัติเหตุแล้วระเบิดซีโฟมันอยู่ในถังอะ อ่าฮะ ไอ้ที่มันหมกคนตายอยู่ในนั้นด้วยเห็นไหมรถชนเกิดอุบัติเหตุจับได้อีก อันนี้ก็เหมือนกันพลิกคว่ำจับได้อีก งั้นคุณเทพไทยเชื่อว่ายังมีแบบนี้อีกไหม ผม ที่ยังไม่สามารถจับได้ มีเยอะ คือไอ้ระเบิดนี่มันต้องมีใบอนุญาตแบบผมเนี่ยมันเข้มงวดมากๆเลยนะการที่มันหลุดเล็ดออกหลุดออกมาอย่างนี้ได้เนี่ยเล็ดลอดออกมาอย่างนี้ได้แสดงว่ามันเป็นสัญญาณอันตรายสำหรับประเทศไทยใช่หรือไม่คุณเทพไทย อ๋อแน่นอนถ้าหากว่าเรื่องวินาศกรรมเรื่องการก่อร้ายในถ้าหากว่าซีโฟมีหาง่ายกันแบบนี้นะซื้อกันง่ายเหมือนกับซื้อปลาทูในตลาดนัดอย่างนี้นะผมว่ามันโอ้โหอันตรายนะคุณเผลอๆเนี่ยในรถอย่างเงี้ยมันไม่เกิดอุบัติเหตุผมว่าในท้ายรถเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยผมว่าบางคนก็พกนะอาจจะพกท้ายรถก็ได้มีอีกคือผมว่านะการบังคับใช้กฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจเรามันไม่เข้มงวดไง ครับ มันไม่เข้มงวด สมัยตำรวจเรามันคือระบบสังคมไทยเป็นสังคมอุปถัมภ์เส้นสาย คุณไปดูดิตำรวจเนี่ยนะนี่ถ้ารถไม่คว่ำเนี่ยก็ไม่มีใครตรวจ ถูกครับ แล้วยิ่งถ้าหากว่าประเภทคุณไปดูตราหน้ารถ ตอนนี้ตราหน้ารถเนี่ยเต็มไปหมด ฮะ ตราสภาตราทำเนียบตราอัยการสูงสุดตราศาลติดกันเต็มไปหมดทั้งปลอมทั้งจริงนะพอตำรวจเห็นปั๊บก็โอเคก็เอา ตะเบะ ตะเบ็ดดิ เชิญครับท่าน ตราอัยการสำนักงานอัยการตราศาลนี่ตราสภาผู้มีเกียรติทั้งนั้นไอ้พวกนี้แหละตัวดี มันต้องตรวจได้เสมอหน้าไปเลยสกรีนไปเลย ทำได้หรือเปล่าอาจารย์ต้องคิดว่าทำได้หรือเปล่าอาจารย์ดุลภาคคิดว่าทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรื่องของ BHQ เดี๋ยวกลับมาถามอาจารย์ดุลภาคด้วยนะครับเพราะว่าเข้าใจว่านายหมิงคนเนี้ยเข้าไปฝึกในสถานที่ที่เป็น BHQ ที่กัมพูชาด้วยถึงแม้ทางกัมพูชาจะปฏิเสธบอกว่าเฮ้ยนายหมิงนี่ไม่เกี่ยวนะเราปฏิเสธนะไม่ได้เกี่ยวกับ BHQ นะครับแต่มันก็มีภาพออกมาแล้วมันมีพิกัดที่เขาไปตรวจสอบว่าไปที่สถานที่เป็นของ BHQ จริงๆในฝั่งของกัมพูชาและการจับลุงโยดที่ถูกควบคุมตัวไปเนี่ย10 กว่าวันแล้วนะฮะควบคุมตัวไปเนี่ยเข้ามาเป็นตัวประกันในการต่อรองกับเราหรือเปล่านะครับฝั่งกัมพูชาเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อโดยเฉพาะเรื่องของวีซ่าที่ถ้าคุณมีตังค์คุณจ่ายเป็นแสนเป็นล้านคุณอยู่ในประเทศไทยแบบสบายใจเนี่ย5 ปีขึ้นไปได้เลยนะครับพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่คุณเทพไทยนะฮะอาจารย์โต้งและอาจารย์ดุลยภาคนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นนะฮะที่เกิดขึ้นนะจากกรณีของนายหมิงเฉินนี่นะครับที่ทำให้ตอนนี้สังคมไทยจับตาเหมือนกันนะครับว่าประเทศไทยของเราเป็นสถานที่ปลอดภัยเขาเรียกว่าเซฟเฮเว่นของเราอาชญากรใช่หรือไม่เอาละเราพูดถึงเรื่องของปืนไปแล้วพูดถึงเรื่องของระเบิดไปแล้วนะจริงๆมันก็ใกล้เคียงกันนะ2 เรื่องนี้แต่มันมีอันหนึ่งคุณผู้ชมที่มันงอกออกมาก็คือ การได้มาซึ่งสถานะและวีซ่าของนายหมิงมีการตั้งคำถามนะว่าทำไมอาชญากรข้ามชาติระดับนายหมิงเนี่ยเขาบอกเป็นระดับบอสนะครับสามารถถือครองวีซ่าประเภท privilege entry นะหรือแต่ก่อนหน้านี้เขาเรียกว่า elite card เนาะใช่ไหมฮะ elite card เนี่ยซึ่งเป็นวีซ่าพำนักระยะยาวสำหรับใครที่มีฐานะคือมีตังค์สามารถได้วีซ่านี้แบบง่ายดายนอกจากนี้ยังสามารถทำบัตรสีชมพูและย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านในไทยได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนสบายใจไทยแลนด์สะท้อนให้เห็นว่าต้องมีข้าราชการและผู้รู้ช่องทางคอยให้คำแนะนำช่วยเหลืออย่างแน่นอนอย่างที่คุณเทพไทยวิเคราะห์ไปอาจารย์โต้งเพิ่มเติมตรงนี้ได้ไหมฮะนิดนึงนะครับเรื่องของข้าราชการหรือว่าเรื่องของบางคนนะฮะที่สามารถอำนวยความสะดวกแบบนี้ให้โดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเลย
ครับคือ เงินเป็นตัวหลักเลยใช่ไหมฮะ คือผมเชื่อว่าโดยจากการที่เราเคยประสบการณ์ด้วยนะครับ ต้องเรียนว่าเมื่อ 20 กว่าปีตอนผมทำงานที่กองปราบเนี่ย ครับ เคยรับเรื่องร้องเรียนนะครับว่ามีการสวมบัตรแบบนี้พูดง่ายๆมีการออกบัตรประชาชนให้สำหรับผู้เป็นคนชาวต่างชาติเนี่ยจากการสืบสวนสอบสวนตอนนั้นนะครับ ก็พบว่ามีการกระทำความผิดจริง โดยเจ้าที่ส่วนหนึ่งที่รับผิดชอบ ครับ และทำเป็นเครือข่ายที่สำคัญทำเป็นร้อยคนที่มีการออกบัตรให้ ไม่น่าเชื่อว่าจนถึงปัจจุบันเนี้ยอย่างก่อนที่จะพบเคสของนายหมิงเนี่ยเจ้าที่เองส่วนกลางก็ไปมีการจับกลุ่มนะครับเจ้าที่ในพื้นที่ที่มีการออกบัตรให้สำหรับผู้ไม่มีสิทธิ์นั่นหมายความว่าแสดงว่าต้องมีอีกหลายเคสไหมที่มีคนพยายามจะฟอกสถานะตัวตน เพราะอะไรครับจากข้อมูลเราพบว่าถ้ามีบัตรชมพูได้เนี่ยเขาสามารถจะได้สิทธิ์เหมือนคนไทย เช่นเปิดบัญชีธนาคารนะครับแล้วสามารถเปิดบริษัทได้เปิดบริษัททำอะไรได้ต่อฟอกเงินนอมินีก็จะไปสอดรับกันกับเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาติองค์กรอาชญากรรมประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับเขาไม่ได้ทำเพียงแต่เรื่องของทางธุรกรรมทางการเงินเท่านั้นแต่ยังมีเรื่องของระเบิด เพราะส่งผลกระทบต่อคนในเรื่องของชีวิตทรัพย์สินเป็นจำนวนมากอันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่หน่วยงานความมั่นคงตำรวจเองก็คงกำลังสืบสวนขยายผลอยู่ครับ อาจารย์ดุริภาคครับ คืออย่างนี้นะครับมันก็สืบเนื่องจากเรื่องราวแบบนี้นะครับ กัมพูชาเป็นเหมือนคล้ายๆออฟฟิศที่ทำงานของเราแก๊งอาชญากรข้ามชาติ ครับ เขาใช้กัมพูชามันเป็นสถานที่ปฏิบัติงาน แต่เหมือนกับว่าประเทศไทยอ่ะมันกลายเป็นเซฟเฮเว่นหรือฐานที่ที่ปลอดภัยทำไมมันถึงออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับทั้งที่กัมพูชาน่าจะเป็นสถานที่ที่เขาควรปฏิบัติการแต่สุดท้ายเขามาใช้ประเทศไทยในการปฏิบัติการแบบนี้ ผมคิดว่าเขาเคลื่อนย้ายไปมานะครับทั้งไทยทั้งกัมพูชาเขาเห็นประโยชน์จากทั้งสองประเทศเลยทีเดียว มันก็เป็นสไตล์นะครับของคนที่ลักลอบสะสมอาวุธนะครับแล้วก็อาจจะมีธุรกิจยิบย่อยอีกที่เราไม่ทราบได้นะครับมันก็ต้องไหลไปมาอยู่พอสมควร แล้วมันบรรจบกับภูมิศาสตร์ที่ไทยกับกัมพูชาติดกัน แล้วก็บรรจบกับธรรมชาติของรัฐในไทยกับกัมพูชา ซึ่งมันคล้ายกันอยู่อย่างหนึ่ง คือ ผมเรียกว่าเป็นรัฐราชการอุปถัมภ์นะครับ รัฐราชการอุปถัมภ์ รัฐราชการอุปถัมภ์คือในกัมพูชาเนี่ยชัดเจนนะครับมีผลงานวิชาการของนักวิชาการที่ตามเรื่องการเมืองในกัมพูชาเนี่ยเขาก็พูดประมาณนี้เลยนะครับว่าอำนาจของตระกูลฮุนเนี่ยมีอย่างล้นพ้นนะครับแล้วก็ไปสัมพันธ์กับธุรกิจสแกมเมอร์จีนเทาหรืออื่นๆ แต่มันสัมพันธ์ผ่านอะไร ก็ผ่านโครงสร้างระบบราชการนะครับตำรวจทหาร BHQ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับข้าราชการปกครองระดับต่างๆเนี่ยพวกนี้จะมีคอนเน็ชันกับพรรค CPP แล้วก็จะมีคอนเน็ชันกับกลุ่มธุรกิจ ซึ่งรวมถึงพวกต่างชาติ พวกชาวจีนด้วย ฉะนั้นรัฐราชการอุปถัมภ์เนี่ยมันมีขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แล้วสัมพันธ์กับฐานอำนาจของตระกูลฮุน อันนี้ของประเทศไทยเองก็เราจะเรียกว่าเราเป็นรัฐราชการไหมก็มีนักรัฐศาสตร์อธิบายไว้ตั้งเยอะแยะหลายสิบปีว่าเรามีลักษณะเป็นรัฐราชการนะครับกองทัพตำรวจนะครับข้าราชการต่างๆเนี่ยก็จะต้องผูกโยงกันในลักษณะแบบอุปถัมภ์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มันก็เป็นเนเจอร์ที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมเอเชีย ไม่ใช่ไทยไม่ใช่กัมพูชาอย่างเดียว มันก็มีอยู่ยาวนาน แต่คราวนี้ว่าเนเจอร์ทั้งสองรัฐเนี่ยมันดันคล้ายๆกัน มันก็จะเปิดช่องโหว่ให้กับเนี่ยกรณีของนายหมิงเนี่ยนะครับได้อาศัยนะครับเงินตราต่างๆ ที่พี่เทพไทยบอกเนี่ยนะครับไปชักจูงโน้มน้าวหรือติดสินบนเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับทั้งสองฝั่งหรือในฝั่งกัมพูชามันก็เป็นได้นะครับแล้วบวกกับไอ้เรื่องของการความแก้ชิดทางภูมิศาสตร์การที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่สามารถจะลงตรวจตาตลอดแนวพรมแดนที่มีความยาวเหยียดได้ทุกเม็ดทุกระเบียดนิ้วนะครับมันก็เป็นธรรมดาของไอ้กระบวนการลอดลัดแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ คุณเทพไทยคิดยังไงครับ คือมันเอาอย่างเงี้ยคือสองประเทศนี้ทำไมมันทำประเทศในกัมพูชาแล้วมาทำในประเทศไทยนะมาอยู่ในประเทศไทยด้วย คือสองประเทศนี้เนี่ยประเทศไทยมันเครดิตดีกว่าในประชาคมโลก เพราะฉะนั้นเวลามันได้เงินมาจากกัมพูชาแล้วมาฟอกในประเทศไทยแบงก์ไทยมันเครดิตมันดีกว่าแบงก์กัมพูชาไงแล้วคุณมีเอกสารมาได้เอกสารพาสปอร์ตไทยได้บัตรประชาชนไทยการเดินทางไปต่างประเทศไปประเทศนู้นประเทศนี้เครดิตของประเทศไทยดีกว่ากัมพูชาไงเพราะฉะนั้นมันก็คู่กันไงระหว่างสองประเทศนี้ไปฟอกในกัมพูชาได้เงินมาจากกัมพูชาก็มาฟอกในไทยก็เอาจากไทยเนี่ยฐานจากไทยก็ไปประเทศอื่นอีกคราวนี้ประเทศไทยเราก็ที่คุณบอกว่าทำไมมันมาฟอกที่ไทยเครดิตดีกว่า แต่ถ้าฟอกงี้ไปเรื่อยๆเนี่ย
มันก็จะดำขึ้นดำขึ้นดำขึ้น ก็ประเทศไทยมันจะเจ๊งไง มันก็จะพัง มันก็จะพัง เครดิต ไง ก็จะหายนะครับ ถูกต้องไงก็นี่ปัญหาคือตอนนี้มันยังฟอกได้ไง เพราะว่าเรายังไม่ได้เข้มงวดเลยหลังจากนี้เราก็ต้องเข้มงวดตอนนี้เขายกเลิกแล้วไงไอ้ฟรีวีซ่าไงตอนนี้มันฟรีวีซ่ามา30มา60 วันใช่ไหมมา60 วันเนี่ยปั๊บ60 วันมันทำอะไรก็ได้ แล้วก็ไปสแตมป์ที่ต่างประเทศที่ประเทศลาวแล้วเข้ามาอีกในประเทศไทยอีกก็อยู่ต่ออีกไงผมว่าอันนี้ไอ้ฟรีวีซ่านี่เราอยากได้เงินมากไงอยากได้นักท่องเที่ยวมากหิวตังค์อยากจะได้นักท่องเที่ยวเข้ามา โดยไม่สกรีนนักท่องเที่ยวว่าประเภทโจรอะไรเงี้ย เอาหมด เอาหมดมาเลย มันเสร็จโจรนะดิเสร็จไอ้พวกที่มีตังค์ไง แล้วมันจะหาบาลานซ์ยังไงประเทศเราก็ต้องการเงินตราต่างประเทศเข้ามาจากนัก ก็ ท่องเที่ยว คุณ เข้ามา ก็เอานักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ ไม่มีคุณภาพก็อย่าเอากระเดียวกระราดอย่าเอามาไง อ้าว เศษเหล็กอย่างเงี้ยเอา แล้ว มาทำไมอ่ะ แล้ววีซ่าที่เป็น privilege entry แบบนี้แหละครับ ที่จ่ายตังค์เนี่ย900,000ใช่ไหมก็ ใช่ ได้อยู่ 5 ปี อันนี้สบายโจรเลย 5 ล้านก็มัน พวกนี้ ออ มันมี ะ ตังค์เยอะไอ้พวกโจรนี่เงินล้าน10 ล้านมันกระจอกสำหรับมันมาก อ้าวแสดง แล้วประเทศไทยมาซื้อบัตรไอ้พรีเมียมอะไรของคุณเนี่ยนะแค่900,000แค่ล้านเนี่ยหมูมันมากมันซื้อความสะดวกเนี่ยมันล้าน2 ล้าน3 ล้าน10 ล้านยังซื้อได้เลยประเทศไทยบอก10 ล้านมาลงทุนอะไรได้มันก็มาอีกเพราะตังค์มันเยอะ แล้วคิดว่าไอ้วีซ่าประเภทนี้ยังต้องทบทวนไหม ทบทวนหมดเลยพูดจริงๆนะคือคุณอยากได้เงินก็จริง แต่ว่าความมั่นคงเครดิตของประเทศมันสำคัญกว่านะคุณระยะยาวมันสำคัญกว่า คุณใหญ่นั่นอะไรเฉพาะหน้าฝากไปยังคุณอนุทิน โอ้ เพื่อนกันไม่เป็นไรหรอก อีกแล้ว ฝากไปยังคุณอนุทินเอาก็เพื่อนจริงคุณหนูอนุเสียหนูอย่าไปเรียกเขาเป็นนายก ท่านนายก ท่านนายกเสียหนูท่านนายกเพราะต้องดูต้องทบทวน ฮะ มันเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้ไง ครับ ไม่ว่าจะมาในรัฐบาลชุดไหนก็ตามแต่เหตุมันเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้แล้ว โอเค คุณอนุทินก็ต้องกวดขันต้องล้างให้หมดเลย ทำได้ไหม ก็ต้องทำให้ได้อะคุณศรีอาศักดิ์เนี่ยผมเชื่อมากที่สุดนะในบรรดา3 แม่ครัวเนี่ย โอเค ผมเชียร์คุณศรีอาศักดิ์นะเพราะฉะนั้นคุณศรีอาศักดิ์ช่วยทำหน่อยเขาเป็นมืออาชีพในเรื่องการต่างประเทศได้และตอนนี้คุณอนุทินตั้งให้แกดูเรื่องความมั่นคงด้วยนะครับ สบตด้วยนะอะไร ครับ ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเครดิตเรื่องนี้นี่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เพราะฉะนั้นฝากคุณศรีอาศักดิ์กวดขันเรื่องนี้ โอเคอาจารย์โต้งครับนักอาชญาวิทยามองไงว่าทำไมถึงไปประกอบระเบิดพลีชีพในประเทศไทย และเขาจะเอาข้ามไปประเทศกัมพูชาได้จริงเหรอหรือว่าเขามีความคิดที่จะปฏิบัติการในประเทศไทยมากกว่ากัมพูชาขออนุญาตพักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบครับสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ กลับมาต่อนะครับผมไปถึงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับอาจารย์โต้งอาจารย์ดุลยภาสและก็คุณเทพไทยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเสริมข้อมูลที่คุณเทพไทยเล่าใน2ช่วงที่แล้วนะครับบอกว่าที่ประเทศไทยเกือบเกิดเหตุระเบิดในปี 2537 คุณผู้ชมสั้นๆ ก็มีเหตุการณ์นะฮะเกือบระเบิดที่สถานทูตอิสราเอลเมื่อมีคนขับรถ6 ล้อบรรทุกระเบิดปุ๋ยยูเรียรวมทั้งระเบิด C4 ขับมุ่งหน้าไปยังสถานทูตอิสราเอลและนับว่าเมืองไทยรอดพ้นจากเหตุก่อการร้ายอีกครั้งเมื่อรถบรรทุกเนี่ยเกิดเฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์บริเวณหน้าห้างย่านชิดลมซะก่อนคนร้ายชาวอิหร่านจึงทิ้งรถเอาไว้นะฮะทิ้งรถไว้พร้อมระเบิดเนี่ยหนีไปเลยนั่นคือเหตุการณ์แรกในปีเดียวกันครับก็เกือบเกิดเหตุวินาศกรรมอีกเช่นเดียวกันแต่ตอนนี้ไม่ใช่สถานทูตอิสราเอลแต่เป็นสถานทูตสหรัฐอเมริกาตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อการร้าย2 คนขณะเตรียมนำรถบรรทุกปุ๋ยยูเรียและส่วนผสมระเบิดเต็มคันไม่ว่าจะเป็นถังน้ำมันโซล่าระเบิด C4 ในขวดน้ำอัดลมน้ำหนัก2 ปอนด์จำนวน2 ลูกดินระเบิดชนิด C4 5 ลูกแล้วก็มีเชื้อปะทุที่ใช้จุดระเบิดก่อวินาศกรรมไปถล่มสถานทูตสหรัฐอเมริกาที่ถนนวิทยุแต่โชคดีอีกครั้งครับที่แผนการนั้นล้มเหลวนะฮะเมื่อกลุ่มก่อการร้ายเกิดขับรถซุกระเบิดไปประสบอุบัติเหตุที่แยกชิดลมอีกครั้งหนึ่งครับทำให้ตำรวจตรวจพบและยับยั้งการก่อวินาศกรรมเขย่ากรุงได้เหตุการณ์ครั้งนี้เช่นเดียวกันนายหมิงไม่ได้รถคว่ำแต่ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะว่าที่เขาประกอบระเบิดพลีชีพเนี่ยเอาไปทำอะไรแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าโอเค1ตอนแรกออกมาบอกว่าสะสม2ก็เกิดคำถามให้สะสมระเบิดเหรอหรือเอาไปทำอะไรทำไมถึงเอาระเบิดไปใส่กับเสื้อเกราะนั่นแสดงว่าคุณเตรียมการที่จะพลีชีพตัวเองในประเทศไทยใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นอาจารย์โต้งมุมนักอาชญาวิทยา
มองยังไงครับว่าทำไมถึงประกอบระเบิดพลีชีพในประเทศไทยเอาไปทำอะไรข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ถ้าเกิดไม่ใช่ปฏิบัติการในประเทศไทยเอาไปปฏิบัติการที่กัมพูชามันจะเอาข้ามไปยังไง2 คำถามแล้วเดี๋ยวถามอาจารย์ดุลยภาคเพราะว่าปฏิบัติการแบบนี้ถ้าเกิดเอาไปที่กัมพูชาจริง ๆ มันจะเป็นอะไรที่ใหม่มากเลยเนาะ ครับ อ่ะเชิญอาจารย์โต้งก่อน คือเรื่องของการระเบิดที่มีการตรวจพบนะครับลักษณะการประกอบแบบพร้อมใช้งาน ข้อมูลจากทางตำรวจเองบอกว่าเนื่องจากพบว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการเครือข่ายแก๊งคอร์เซนเตอร์เป็นอาชญากรรมองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็มีการแจ้งว่าเหมือนกับเขามีความขัดแย้งกันอยู่แล้วทางเนี้ยนายหมิงเนี่ยนะครับก็มีการอาจจะวางแผนตระเตรียมการเพื่อจะจัดการกับคนที่มีความขัดแย้งกัน อันนี้ประเด็นแรกก่อนนะครับส่วนที่2ที่พี่ตินถามว่าอันนี้คือข้อมูลตำรวจนะครับประเด็นแรกเนี่ยอันที่2ที่พี่ตินถามว่าจะมีการนำข้ามฝั่งไปอย่างไรอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าโดยปกติการประกอบระเบิดเนี่ยเขาจะไม่ต้องการเคลื่อนย้ายมากนะครับเพราะอะไรครับ1โอกาสจะตรวจจับสูงและถูกตรวจจับได้2ระเบิดก็คือระเบิดอะมีโอกาสยิ่งเคลื่อนย้ายก็มีโอกาสระเบิดได้นะครับฉะนั้นการที่เขาจะวางแผนจะก่อเหตุอะไรก็ตามเนี่ยเขามักจะใช้พื้นที่หรือสถานที่ที่เขาจะปฏิบัติการฉะนั้นอันเนี้ยก็ต้องตั้งสมมติฐานว่าถ้าตำรวจมองว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งของแก๊ง call center แล้วจะปฏิบัติการในกัมพูชาเราก็ต้องนุมานนะว่าแสดงว่านายหมิงเนี่ยประกอบระเบิดไว้เตรียมเพื่อจะไปใช้ที่กัมพูชาส่วนจะข้ามไปแน่นอนช่องทางปกติไปไม่ได้เช่นทางเครื่องบินไปไม่ได้แน่นอนทางรถยนต์ก็เสี่ยงนะครับทางช่องทางธรรมชาติอันเนี้ยก็มีความเป็นไปได้แต่อย่างที่เรียนไปคือมันก็ไม่ใช่ง่ายนะเอาเสื้อเกราะไปใส่ระเบิดไปด้วยและพร้อมใช้งานอีกอาวุธปืนยาวอีกหรือเขาก็มีช่องทางที่มีคนพร้อมที่เขาจะขนย้ายให้กับเขาไปตามช่องทางธรรมชาติได้อันนี้เดี๋ยวก็ต้องลองมาพิสูจน์นะครับว่าจากการสืบสวนนั้นเป็นอย่างไรแต่ก็ตามผมให้ข้อสังเกตอย่างนี้นะครับว่าในหมิงเนี่ยสะท้อนเป็นแค่เพียงผลผลิตนะครับของต้นไม้ที่ออกดอกผลแล้วเพราะฉะนั้นปัญหาจะแก้ได้ต้องไปที่รากเลยครับรากแก้วหมายความว่าในเคสเนี้ยคำถามคือยังมีต้นไม้ที่ออกผลเนี่ยในต้นเดียวกันเนี่ยมีผลตรงไหนอีกบ้างคล้ายๆแบบเคสของในหมิงเนี่ยหรือไม่ใช่เป็นแค่ในหมิงแล้วจบนะอันนี้แค่จุดเริ่มต้นนะครับที่จะต้องไปแก้ปัญหาหลายอย่างอย่างเป็นระบบปัญหาทั้งเรื่องของอาวุธปืนตำรวจทำไมไปอยู่ในมือคนร้ายผู้ต้องหานี้ปืนยาวเจ้าที่รัฐส่วนหนึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องปัญหาเรื่องของระเบิดมาได้อย่างไรตามโรงพักสายตำรวจนะไม่มีระเบิดนะแต่นายเนี่ยเป็นชาวต่างชาติกับมีระเบิดอีกเรื่องบัตรชมพูการแจ้งเข้าไปอยู่ตามตะเข็บชายแดนสรุปแล้วคือเราจะไปกันทั้งระบบหรือไงประเทศนี้พี่ทินถูกไหมฮะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยสาธารณะความมั่นคงซึ่งผมอย่างนี้นะครับถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะมองเรื่องแบบนี้ร้ายแรงมากนะครับแล้วเขาจะมองว่าจะต้องสืบแล้วจะแบบขุดรากถอนโคนกันเลยนะอันนี้ถูกครับไม่ต้องอะไรมากนะยกตัวอย่างสุดถ้าเกิดเคสแบบนี้ที่สิงคโปร์เนี่ยผมเรื่องใหญ่เลยนะหรือญี่ปุ่นเนี่ยไม่ไกลจากบ้านเราเนี่ยฉะนั้นไม่ต้องมีคำว่าเกรงใจกันแล้วไม่รูปหน้าปัดจมูกถึงใครก็ต้องคนนั้นเลยอาจารย์โต้งบอกว่านี่คือผลผลิตแน่นอนฮะมันคงไม่ใช่แบบว่าพอเขาซื้อตั๋วแล้วมาเมืองไทยแล้วสามารถที่จะปฏิบัติการแบบนี้เก็บแบบนี้ในระยะเวลา60 วันของฟรีวีซ่าคงไม่ใช่ต้องใช้เวลาหลายปีแล้วย้อนกลับไปถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นมันคือผลผลิตที่ มันมาจากต้นไม้ที่มันค่อยๆงอกเงยขึ้นมาแล้วตอนนี้มันออกมาเป็นแบบนี้คุณเทพไทยนิดเดียวก่อนที่ผมจะไปที่อาจารย์ดุลยภาคคุณคิดว่าเขาเตรียมปฏิบัติการที่ไหนอะไรยังไงไหมครับคือไม่ต้องตำรวจต้องสอบตอนนี้มันสอบไม่ได้แล้วเพราะมันกินยาเกินขนาดนอนผ้าอยู่นั่นน่ะกำลังจะถามว่าเขาพยายามอดอาหารแล้วก็กินยาผมว่าต้องสอบให้ดีนะถ้าหากว่ามันจะปฏิบัติการที่กัมพูชานะส่วนตัวผมนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะผมปล่อยให้ไปนะเพื่อที่ไปหาคุณเซนถ้าบอกผมจะต้องไปการพลีชีพกับบุญเซนปล่อยเลยไปส่งมันด้วยไปส่งที่ชายแดนเลยให้ไปหาบุญเซนแล้วนี่ไม่บุญเซนดูโกรธผมอีกว่าถ้าเขาปฏิบัติการถ้าเขาสมมติมีความคิดปฏิบัติการที่กัมพูชาจริงๆเนี่ยอันนี้คือมองอย่างนี้แต่ตอนนี้กังวลว่าไปไม่ได้หรอกเขาไม่ได้ปฏิบัติการที่กัมพูชาหรือเปล่าหรือเขาพยายามที่จะเตรียมการในไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้ไงก็ที่ตำรวจบอกว่าจะไปปฏิบัติการที่กัมพูชามันจะไปยังไงอ่ะใช่ไหมมันของมันมากขนาดนี้เนี่ยนะมันเลยไม่ตะกะไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้เลยหรือก็เหมือนอาจารย์โต้งว่าก็จ้างอีกทั้งมันก็ซื้อปืนจากเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่แล้วเนี่ยจ้างเจ้าหน้าที่ของรัฐหิ้วไปให้มันอีกมันมีตังค์นี่ตังค์ก็จ้างได้อยู่แล้วคุณจะมาจ้างไม่ได้สังคมไทยเนี่ยมันง่ายนะคุณสังคมไทยเนี่ยมันต้องรู้พื้นฐานว่าเป็นสังคมอุปถัมภ์
สังคมพรรคพวก สังคมเงินเป็นใหญ่ใช่ไหมเงินตกบนหินแตก ตกใส่หอยอ้า ตกใส่ขาสั่นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันใช้ได้ทุกอย่างไอ้หมิงเนี่ยมันอาจจะมีเงินมหาศาลไงก็จ้างให้คนหิ้วไปอ่ะไอ้พวกรถที่มีโล่ไอ้พวกรถที่มันมี โอเค ตรามีกงจักรมีอะไรมันได้หมดไง อันนี้คือถ้า นี่ถ้าไปทำที่นู่นนะ ถ้าสมมติที่ถามว่าคือไปทำที่นู่นจริง ใช่ ถูกต้องไหมฮะโอเคงั้นมาฟังอาจารย์ดุลยภาคนิดหนึ่งเพราะว่าอาจารย์ดุลยภาคกัมพูชา การปฏิบัติการในลักษณะแบบนี้คือถ้าที่เราติดตามข่าวคุณผู้ชมครับเวลาเขามีเรื่องกันนะก็เต็มที่ก็อาจจะโยนลงตึกเราเคยเห็นภาพใช่ไหมให้คนโดนโยนลงตึกแล้วอาจจะทำร้ายร่างกายใช่ไหมฮะไฟฟ้าช็อตอะไรบ้างเอาไม้ตี แต่นี่คือระเบิดเลยนะอาจารย์ถ้าสมมติเกิดเป็นปฏิบัติการที่กัมพูชาจริงมันขนาดนั้นเลย คือก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะไปปฏิบัติการที่กัมพูชา หรือว่าจะที่เมืองไทยหรือจะไปพม่า หรือจะไปจังหวัดชายแดนใต้นะครับก็ยังตอบไม่ได้แต่ว่าผมมองอย่างนี้ครับคุณทินว่าในฐานะนักวิชาการเนี่ยผมมองว่าเรื่องของคุณหมิงมันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าศึกษาน่าต่อยอดมาก เพราะว่าอย่างที่พี่เทพไทยพูดว่าเงินซื้อได้ทุกสิ่งนะครับกำลังของพลังทุนนิยมเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก และไปบวกกับรัฐที่มีโครงสร้างแบบระบบราชการอุปถัมภ์เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการนะครับลอดหูลอดตากฎหมายของบ้านเมืองไปนะครับก็เป็นเรื่องปกติ แต่นี้ผมเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันมีแนวคิดทุนนิยมแบบเทาๆนะครับในทางวิชาการแล้วตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนกระบวนทัศน์ไปพอสมควร คือตอนช่วงต้นทศวรรษ 1990 เนี่ยมันมีแนวคิดทุนนิยมหยุดยิงนะครับโดยใช้เคสของพม่านะครับก็คือว่ากองกำลังชาติพันธุ์อย่างเช่นว้าโกกั้งเนี่ยไปหยุดยิงกับทหารพม่าแล้วก็ทำให้เขตควบคุมของเขาเนี่ยเป็นเขตลงทุนนะครับเพียงแต่ว่าอย่าแยกดินแดนออกจากพม่าแล้วมีนักธุรกิจจีนเนี่ยเข้าไปลงทุนแต่มันมีเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์อะไรนะครับแล้วพอระยะหลังๆเนี่ยมันมีศัพท์เทคนิคอันนึงเรียกว่าทุนนิยมในค่ายกักกันหลอกลวงก็คือพวกสแกมเมอร์ทุนนิยมในค่ายกักกันหลอกลวง ใช่ครับ โอ เขาเรียกว่า compound capitalism นะครับ compound capitalism ครับ แนวคิดนี้น่าสนใจก็ใช้เคสของสแกมเมอร์ตามชายแดนไทยกัมพูชา ไทยพม่าว่านะครับพวกสแกมเมอร์เนี่ยนะครับหลอกลวงเหยื่อเข้ามาอยู่ในคอนโดมิเนียมอยู่ในค่ายกักกัน โอเคอาจารย์มาถึงตรงนี้อาจารย์จำไว้ก่อนนะครับว่า ได้ อาจารย์ ครับ ต้องพูดยังไงต่อเพราะผมต้องไปออนไลน์ตอนนี้คุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอของเรานะครับไปที่ YouTube ของเราเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับเทโรดิจิทัล Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปฟัง หมดเวลา อาจารย์ดูบ้างต่อเวลาทางทีวีหมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าในออนไลน์นะกลับมาฟังนิดนึงนะครับกัมพูชาเศรษฐกิจกัมพูชาใกล้ล่มสลายเขาบอกในเข้าสู่ยุคกาลยุคแล้วนะมี 9 ข้อด้วยกันนะครับเผชิญวิกฤตโครงสร้างถึง 9 ด้านมีอะไรบ้างไปติดตามในออนไลน์รวมถึงคลิปเสียงคุณอนุทินที่บอกว่าให้เปิดด่านข้อเท็จจริงอะไร ไปดูในโน่นอีก ไปดูในออนไลน์ แล้วจะมีเฉลยด้วยที่ว่า มีฮะ ลุนในหอยอ้าหอยอะไรเดี๋ยวไปเฉลยในออนไลน์ ขอบคุณครับ โอเค เจอกันในออนไลน์ด้วยครับสวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น กลับมาต่อนะครับถูกไปถึงในช่วงของออนไลน์นะฮะอยู่กันครบหน้าครบตาทั้ง 3 ท่านเลยนะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์ดุลยภาคนะฮะอาจารย์โต้งและอาจารย์กฤษณพงศ์นะครับแล้วก็คุณเทพไทยนะครับเป็นเจ้าพ่อของสำนักนะเทพไทยไข่กระดกนะครับที่ทำนาย เฮ้ยทำไมคุณแม่นจังอะคุณไทยแม่นมากเลยอะคุณไทยแม่นมากนะว่าเต้นไตไข่กระดก มันคือฉายาคุณไม่ใช่เหรอ เหรอ คุณผู้ชม คุณรู้ได้ยังไงวะ คอมเมนต์ ผมอุตส่าห์ไม่บอกใครเลยนะ คนรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วคุณเน็ตไลน์ อ๋อเหรอ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมต่อกับกรณีของนายหมิง ซึ่งมันไปเกี่ยวพันกับกัมพูชา และแน่นอนประเด็นของกัมพูชาตอนเนี้ยเขาแข็งขันมากนะในการเตรียมการต่างๆนะครับกัมพูชาเราประมาทไม่ได้นะครับล่าสุดเนี่ยคุณฮุนเซนเนี่ยนะฮะก็ไปร้องนะครับประท้วงไทยบอกว่าเราจะมาแล้วนะลงทะเบียนนะครับปราสาทต่างๆไม่ได้นะมันอยู่ในอธิปไตยของกัมพูชาอ้าวไม่จบนะคุณผู้ชมครับแล้วยังมีกรณีของลุงโยนอีกที่สุรินทร์นะครับลุงโยนนี่ที่โดนจับตัวไปนะครับคุณผู้ชมซึ่งมันมีข้อพิรุษนะกับการจับตัวของลุงโยนนะครับหมายความว่าอะไรต้องหาข้อเท็จจริงนะแต่ว่ามันมีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าตกลงลุงโยนเนี่ยโดนจับเพราะว่าลุงโยนไปทำผิดกฎหมายบ้านเขาหรือเปล่า
ลุกล้ำเข้ามาในดินแดนเขาใช่หรือไม่ถูกต้องไหมครับ หรือว่าลุงโยดโดนวางงาน นี่ครับพิกัดลุงโยดก่อนถูกกัมพูชาจับตัวไป จุดจอดรถจักรยานยนต์กับจุดที่ถูกจับตัวมันห่างกันประมาณ3 กิโลเมตรกว่าๆเกือบ4 กิโลเมตรนะฮะใช่ไหมฮะเขาเนี่ยมันเป็นเส้นแบ่งสีเหลืองเนี่ยเป็นเส้นแบ่งระหว่างกัมพูชากับไทยนะครับผู้ชมด้านบนคือไทยด้านล่างคือกัมพูชานะใช่ไหมอาจารย์บุรพาจะต้องให้อาจารย์บุรพาวิเคราะห์เพิ่มเติมแต่ลักษณะของ การถูกควบคุมตัวไปมันก็ไปเจออะไรที่มันแปลกประหลาดที่จุดจอดรถจักรยานยนต์เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละประเด็นในกรณีของลุงโยดนะครับแต่น่าจะมีข่าวดีใช่ไหมโบน่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับลุงโยดใช่ไหมว่าอาจจะมีการโอเคยังไม่ยืนยันนะเดี๋ยวไล่ข้อมูลไล่ข้อมูลทีละอย่างเอาหมิงให้จบก่อนเอาหมิงให้จบก่อนนายหมิงเนี่ยคนนี้เนี่ยนายซุนหมิงเฉินเนี่ยเอาให้จบก่อนว่าตกลงไอ้คนนี้มันยังไงอาจารย์เรือภาพเล่าต่อจำได้ไหมฮะว่าเราอยู่ตรงไหนอ๋อจำได้ครับว่าอะไรนะไอ้ compound capitalism ใช่ครับใช่ครับก็คือถ้าภาษาไทยคืออะไรนะทุนนิยมในค่ายกักกันหลอกลวงโอเคเล่าต่อเลยครับก็คือเมืองสแกมเมอร์ตามแนวชายแดนไทยกับเพื่อนบ้านเนี่ยเช่นในเคสกัมพูชาก็มีการหลอกลวงหลอกล่อเหยื่อมาทรมานนะครับแล้วก็บังคับให้ผลิตหรือว่าอยู่ในเครือข่ายของแก๊งคอร์เซนเตอร์นะครับในการไปหลอกลวงเหยื่อแต่ว่าตรงเนี้ยไอ้ค่ายกักกันหลอกลวงเนี่ยมันหมายถึงไอ้ตัวสถานที่ปฏิบัติการของแก๊งคอร์เซนเตอร์ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะหยุดนิ่งตายตัวนะครับมีนะครับมีตึกมีอะไรมีตึกนะครับแบ่งออกเป็นแผนกเป็นบริษัทย่อยๆอยู่ในนั้นนะครับแต่ว่าก็เป็นค่ายปิดลับยากที่คนภายนอกจะเข้าไปแม้แต่กระทั่งข้าราชการที่คุมงานด้านความมั่นคงก็ไปเจอพิษสงของทุนนิยมนะครับในเรื่องของการลดแลกแจกแถมนะครับก็ทำให้เข้าถึงได้ยากแต่ว่าปรากฏการณ์ของในหมิงเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจกว่านั้นมันไม่ใช่ทุนนิยมหยุดยิงมันไม่ใช่ทุนนิยมในค่ายกักกันหลอกลวงแต่ว่ามันเป็นทุนนิยมแบบคลังแสงขนาดย่อมๆนะครับซึ่งมันทั้งคงที่มันทั้งเคลื่อนที่ได้ซึ่งตรงนี้มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในทางวิชาการซึ่งไม่มีใครศึกษาตรงนี้มาก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยไอการตรวจจับเคสนี้ได้ว่ามีการสะสมอาวุธนะครับประกอบระเบิด แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ไปมาถ้าพบอีกเยอะเนี่ยพบอีกหลายเคสเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่มันเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันในเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติหรือความมั่นคงรูปแบบใหม่นะครับที่จะต้องมีการศึกษาลงลึกขึ้นในทางวิชาการแล้วไอ้ปรากฏการณ์นี้เมื่อไปอยู่ในระบบรัฐราชการอุปถัมภ์อย่างเช่นในกัมพูชาหรืออย่างในกรณีของไทยที่เป็นรัฐที่มีนโยบายฟรีวีซ่านะครับอนุญาตให้คนนอกเข้ามาได้เยอะเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งทำให้โครงข่ายเหล่านี้มันเติบใหญ่ขึ้นซึ่งจะเป็นอันตรายต่อมนุษยชาตินะก่อนที่ผมจะไปที่คุณเทพไทยแล้วก็อาจารย์โต้งนะอีกนิดเดียวผมอยากจะให้ขยายความเพิ่มเติมทาง BHQ เขาก็ปฏิเสธนะครับกัมพูชาออกมาปฏิเสธนะครับว่านายหมิงคนนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ BHQ นะทั้งที่มันมีภาพแล้วก็มันมีพิกัดที่เขาไปตรวจสอบมาแล้วคุณผู้ชมครับว่ามีการไปฝึกโยนระเบิดใน BHQ แต่เขาปฏิเสธว่าไม่ใช่คราวนี้อาจารย์ดุริภาคจะมีความคิดเห็นเพิ่มเติมวิเคราะห์อย่างไรครับที่เขามาปัดความรับผิดชอบบอกไม่เกี่ยวข้องคือเพื่อที่จะเลี่ยงปัญหาหรือเพื่อที่จะตัดตอนเลยว่าไอ้คนนี้มันโลนวูฟนะมันไม่เกี่ยวกับเราครับคือ BHQ เนี่ยโครงสร้างการจัดจะไม่เหมือนโครงสร้างกองทัพกัมพูชาในแบบปกติมันมีลักษณะเป็นกองกำลังส่วนตัวของฮุนเซนด้วยนะครับอยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลฮุนแล้วฐานอำนาจของตระกูลฮุนเนี่ยมันสัมพันธ์กับสแกมเมอร์จีนเทาแก๊งคอร์เซนเตอร์อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับถ้าบอกว่ามันเกี่ยวนะครับหมิงเนี่ยไปเกี่ยวหรือไปฝึกนะครับกับทาง BHQ เนี่ยก็ย่อมสัมพันธ์กับตระกูลฮุนย่อมสัมพันธ์กับทุนนิยมที่อยู่ตรงชายแดนแล้วไปปันกับฐานอำนาจให้กับตระกูลฮุนนะครับไม่มีอย่างอื่นที่จะพิสดารซับซ้อนไปมากกว่านี้นะครับฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าถามว่าไปฝึกกับ BHQ มันเป็นไปได้ไหมใช่ไหมครับผมก็คิดว่า BHQ เนี่ยก็ฝึกนะครับฝึกให้กับทหารต่างชาติประชาชนต่างชาติหรือมีครูฝึกเป็นชาวต่างชาติด้วยอยู่แล้วแล้วมันก็มีเงินส่วนตัวของทางตระกูลฮุนเข้าไปป้อนตรงนี้ให้อยู่แล้วซึ่งเงินส่วนตัวนั้นมันก็มาจากธุรกิจสีเทาตามแนวชายแดนด้วยส่วนหนึ่งฉะนั้นผมคิดว่ามันก็เลยสัมพันธ์กันเป็นพันละวันอาจารย์นิดนึงก่อนที่จะไปคุณเทพไทยมันเป็นไปได้ไหมอันนี้คือผมไม่ได้พูดให้มันตื่นตระหนกอะไรมันเป็นไปได้ไหมว่าที่อาจจะมีการวางแผนถูกจ้างมาให้ทำปฏิบัติการก่อวินาศกรรมในประเทศไทย
จากฝั่งกัมพูชา คือผมว่ามันก็เป็นไปได้ มัน หมด ประหลาดนะ ผมว่ามันก็เป็นไปได้หมด คือถ้าเขาประกอบวินาศกรรมแล้วมันทำสำเร็จเนี่ยกัมพูชาจะได้อะไรนะครับหนึ่งก็คือได้การทำสงครามจิตวิทยาที่มีประสิทธิภาพขึ้นนะครับก็คือคนไทยจะรู้สึกไม่มั่นคงนะครับสองก็คือว่าคุณหมิงเนี่ยในทางเชื้อชาติแล้วไม่ใช่เขมรนะครับเขาเป็นคนจีนฉะนั้นมันก็มีกลยุทธ์การผลักภาระได้ ว่ามันเป็นพฤติการของกลุ่มจีนเทาหรือว่ากลุ่มคุณหมิง อาจจะเป็นลักษณะการก่อการของปัจเจกบุคคล อาการผิดปกติทางจิตของหมิงใช่ไหมครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนกัมพูชา หรือใบสั่งจากรัฐบาลกัมพูชาก็เป็นได้ แต่สุดท้ายแล้วประเทศไทยเสียหายเพราะถูกก่อวินาศกรรมนะครับอันนี้คือประโยชน์ที่ข้างกัมพูชาจะได้รับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่มีหลักฐานที่จะ verify ตรงนี้ได้นะครับก็ต้องใช้เวลาในการ คำถามเดียวกันคุณเทพไทยผมไม่ได้กังวลผมกังวลเรื่องนี้นะ ไม่กังวล เอาพูดตรงๆ เรื่ นะ องอะไร กังวลเรื่องที่มันมีอันนี้หลุดรอดออกมาเนี่ยเล็ดรอดออก หมิง มา นี่คุณไม่ต้องกังวลแล้ว อ่ะ ถูกจับ หมิงไม่ แล้ว กังวลแล้วแต่เราไม่รู้ว่าจะมีคนอื่นอีกเปล่าอ่ะคุณเทพไทย คุณกังวลคนอื่น ก็ใช่ หมิงเนี่ย ไง ถูกจับแล้วมันยังไงมันก็วินาศกรรมไม่ได้แล้ว แต่อันเนี้ยมันคือสัญญาณอันตรายแล้ว ใช่ ไงถูกไหม ครา ฮะ วนี้คุณต้องบอกตำรวจบอกความมั่นคง ก็บอกทุกคนก็บอก พูดกับเรื่องไอ้สภาความมั่นคง หน่วยงาน สปช ฝ่ายความมั่นคงปล่อยไว้ได้ยังไงเรื่องแบบนี้มามันอันตราย แต่ตอนนี้ตำรวจกำลังบอกโอเคเฮ้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการสะสมเป็นเรื่องของคนที่เป็นซึมเศร้านู่นนี่นั่นอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการ ก็คุณก็พิสูจน์มาให้ชัดคุณอย่าเบี่ยงประเด็นใช่ไหมล่ะคุณก็ต้องสืบไปถ้าหากว่าสมมติฐานว่าเรื่องนี้อุนเซนจ้างมาเพื่อที่จะมาสร้างความก่อกวนในประเทศไทยก็เอามาให้ชัดใช่ไหม มันสองเรื่องเนาะ อ่า หนึ่งเรื่องก็คือใครจ้างมาหรือเขาทำอะไรนะเราไม่รู้นะ เออ แต่อีกเรื่องหนึงก็คือว่ามันมีเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้ามาซัพพอร์ตสนับสนุนให้เขาสามารถที่จะมีคลังแสงย่อมๆแบบนี้ได้ มัน ถ้าสมมติ เล็ดรอด เกิดไป ได้ยังไง ถ้าเกิดไปสืบจริงๆเนี่ยมันอาจจะพังกันทั้งหมดเลยหรือเปล่าผมเอาตรงๆแหละ มันเกี่ยวพันกันหมด มันเกี่ยวพันแล้วก็เลยพังไงโอ้โหถ้าสืบสารเราเรื่องที่อาจารย์โต้งบอกว่าขุดรากถอนโคนให้มาออกมา คือเอาอย่างนี้ว่าเรื่องทุกครั้งนะที่เวลาจับเรื่องอาวุธ ไม่ว่าเวลาจับแล้วก็ส่งไปให้ว้าแดงอะไรที่เมื่อก่อนนะขนอาวุธอะไรเนี่ยนะไปให้นะ จนกลุ่มน้อยอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่คนมีสีเกี่ยวข้องทั้งนั้นนะพูดก็ไม่ได้ปรักปรำนะ แต่ว่ามันเป็นแบบนั้นถ้าคนอื่นมันจะยากไง ชาวบ้านธรรมดาทำไร่ทำนาเนี่ย มันจะไปรู้เรื่องได้ไงกับเรื่องแบบนี้ แหล่งมันซื้อมาจากไหน อาวุธมันรู้จักได้ไง มันต้องมีคนที่เกี่ยวข้องกับอาวุธ ที่มีความรู้เรื่องอาวุธเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นแล้วก็พวกเหล่านี้เนี่ยมันเห็นเงินก็ตาลุกอยู่แล้วไง แล้วไอ้คนที่เข้ามาทำเรื่องแบบนี้เงินก็เยอะไอ้พวกทำเรื่องผิดกฎหมายเนี่ยเงินมันหาง่าย เงินมันไม่มีค่าสำหรับมันเลย มันควาดหัวข้าราชการไทยหิวเงินด้วย โอ้โหคุณเทพไทยพูดอย่างนี้ บางส่วน โอเค หิวเงิน บางส่วน เอาคุณดูดิคุณจะไปทำอะไรเนี่ยผมจะถามเนี่ยไปขอใบอนุญาตอะไรก็ต้องเงินต้องใต้โต๊ะต้องมีน้ำจิ้มถึงจะได้อะ หลาย พูดจริง ที่อะ ผมหลายที่นี่ ต้องมี ผพูด น้ำมันหล่อลื่น ผมพูดตรงๆอะผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะผมไม่ขออนุญาตอะไรอยู่แล้ว ผมไม่สร้างอะไรอยู่แล้วชีวิตนี้เพราะผมก็ด่าได้ ผมก็เคยเจอ แต่ผมอย่าให้พูดเลยหน่วยงาน เห็นไหม แต่ เห็นไหม คยเจอ ทั้งนั้นแหละมันไม่พูดกับคนไทยเรามันจะเป็นแบบเนี้ยที่สังคมมันแบบเนี้ยเพราะคนที่รู้เรื่องมันไม่พูดไง สังคมไทยมันติดสังคมหยวนหยวนกูนะหยวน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  หยวน หยวนหยวนอะไรก็ได้ง่ายๆหยวนหยวนนี่ไอ้พวกแบบเนี้ยมาเพราะรู้อะไรหนึ่งมาถึงฟาดฟาดหัว พอมีปัญหาปั๊บก็หยวนหยวนนะเรื่องแค่นี้ ไม่ใช่เงินหยวนนะ ไม่ใช่หยวนหยวนภาษาจีนหยวนหยวนจีนแต้จิ๋วแม่หยวนหยวนแปลว่าง่ายๆสบายๆอะไรเงี้ยนะแบบนี้จริงๆสังคมไทย เพราะฉะนั้นคุณปราบไอ้หมิงเนี่ยผมว่าจบแล้วนะ หมิงจบ ไม่จบแล้ว ไม่หมิงมันไม่จบดี ฮะ เพราะมันต้องขุดรากถอนโคนเดี๋ยวให้อาจารย์ ทำไม ต้องวิเคราะห์ นั่นแหละ เพิ่มเติมมันต้องขุดรากถอนโคน เจ้าหน้าที่ ว่ กัน ตกลง นี้ มัมายังไง เจ้าหน้าที่ต้องไปจัดการไง ไปขุดหาไงว่ามันเชื่อมโยงกับใครบ้างมันได้มายังไงหาจริงคุณอย่าไปดีตายอีกนะ คุณอย่าหยวนหยวนอีกนะคุณอย่าหยวนหยวนอีกแล้วก็ไปจบแล้วอะไรไม่ได้ ต้องหาแบบอาจารย์ตุ้งว่าต้องแบบสิงคโปร์ต้องแบบญี่ปุ่นเลย ขุดรากถอนโคนหาให้หมดเลย อันนี้ผมไม่ได้หลีตาหน้าตาผมเล็กอยู่แล้วผมคนจีน ใช่ไหม แต่ไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ ไม่ต้องทำไม่ได้อะไรบ้างที่ทำเอางี้ว่าสังคมไทยเนี่ยนะ ประเทศไทยนะตำรวจไทยนะ ถ้าทำไม่จริง ๆ เอาจริงได้หมด โอเค เพียงจะทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ผมเชื่อในศักยภาพว่าทำได้หมด อาจารย์โต้งเชิญวิเคราะห์ ครับ มันจะสามารถทำได้ไหมถึงหาต้นตอของเรื่องนี้ คือพูดถึงว่าถ้าพูดถึงขนาดนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของระดับนโยบายครับพี่ทิน
หมายความว่าปฏิเสธไม่ได้คือรัฐบาลนะท่านนายกอ่ะเพราะท่านคุมกลไกทั้งหมดเพราะว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานแล้วหนึ่งคือตำรวจสองคือหน่วยงานทหารทั้งในและนอกราชการถูกไหมครับก็โดนดำเนินคดีไปแล้วนะครับสามคือกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเรื่องทะเบียนราษฎร์เรื่องการออกบัตรสี่ต่อมาเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการออกวีซ่านะครับห้าต่อมาเกี่ยวเรื่องระเบิดเรื่องความมั่นคงอีกประเด็นสำคัญตรงนี้ด้วยครับคือข้อมูลในแต่ละหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็ไม่ได้มีการแชร์กันข้อมูลกลางฉะนั้นในการจะเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ก็จึงเหมือนกับต่างคนต่างเห็นหน่วยงานของตัวเองอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่เกิดปัญหาก่อการร้ายในอังกฤษเมื่อหลายปีก่อนหลังจากนั้นเวลาเกิดปัญหานี้แล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีอังกฤษณขณะนั้นจึงมีการสั่งให้แชร์ข้อมูลกลางนะครับทางการแต่บ้านเราเนี่ยยังไม่มีผมให้ข้อสังเกตประกันนะครับก่อนหน้านี้เราเกิดความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาถูกไหมครับเกิดการสู้รบกันมีความสูญเสียมีคนเสียชีวิตจำนวนมากฝ่ายทหารด้วยพลเรือนก็มีอยู่บ้างพอมาเกิดเคสแบบนี้เนี่ยถามว่าคนที่มีอาวุธปืนมีระเบิดขนาดนี้จะมาก่อเหตุในประเทศไทยได้หรือไม่ถ้าเกิดเหตุแล้วเนี่ยใครได้ประโยชน์ครับช่วงแรกที่เราคุยกันเราบอกว่าข้อมูลจากทางตำรวจนะครับพบว่าตรวจสอบร่องรอยการสนทนาสื่อสารต่างเนี่ยยังไม่พบว่าจะมีก่อเหตุในประเทศไทยแต่เชื่อว่าไปจัดการความขัดแย้งในแก๊ง call center ในกัมพูชาครับแต่ก็ยังไม่มีใครรับรองได้ว่าเขาจะคิดจะทำอะไรถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามองมุมกลับและความขัดแย้งที่ผ่านมาเนี่ยคนอย่างคุณฮุนเซนเนี่ยเขาก็ทำอะไรที่โหดร้ายเขาผ่านมาหลายสมรภูมิในเรื่องของการสงครามนะครับเช่นหมายความว่าถ้าเราลองคิดในเคสนี้และอยู่ที่ชลบุรีด้วยชลบุรีคนฝรั่งอาจจะไม่รู้จักพัทยาแล้วเขามีแผนอะไรไหมแต่แน่นอนตำรวจบอกว่าถ้าเกิดจะมีแผนอะไรเนี่ยเขาต้องมีการพล็อตเรื่องมีการเตรียมการจะต้องเห็นร่องรอยตรงนี้ก็คงอยู่ระหว่างการสืบสวนอยู่ครับมันเป็นไปได้ไหมครับว่านี่คือโลนวูฟก็คือหมาป่าเดียวดายคนเดียวทำคนเดียวไม่สนใจเลยปัจเจกบุคคลคือช่วงแรกข้อมูลยังไม่ออกมาเยอะขนาดนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นโลนวูฟนะครับพี่ถิ่นเพราะมองว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเลยแต่ณขณะนี้ปรากฏว่าตำรวจเริ่มเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นจากการสืบสวนเช่นพบเส้นทางการเงินมีเงินเข้าออกหลาย10 ล้านพบมีเจ้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำบัตรประชาชนทำบัตรชมพูนะฮะหรือการจำหน่ายอาวุธปืนให้เพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้เป็นอาชญากรรมแบบเครือข่ายเป็นองค์กรแล้วไม่ใช่โลนวูฟที่คิดคนเดียวทำคนเดียวนะครับหรือการจัดหาระเบิดอะไรเงี้ยอันนี้ต้องมีคนที่จะถามให้อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องหรือเปล่าครับที่พอการเวลาผ่านไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเงียบไปแล้วก็หายไปเลือนลางไปแล้วเราก็จะทำเป็นลืมๆไปแล้วเดี๋ยวจะมีประเด็นใหม่งอกขึ้นมาแล้วเราก็ไปตามประเด็นใหม่ประเด็นนี้ก็ถูกโบกเอาไว้จนวันหนึ่งมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาอีกแล้วคราวนี้อาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนครั้งนี้นะครับที่รถไปคว่ำแล้วไปเจอระเบิดเอาตรงๆเลยไหมฮะก็เป็นไปได้ฮะโอเคประเทศไทยมันเหมือนกับพายเรือเข้าจอกพอเรือออกจอกก็หุบคุณเห็นไหมนะพายเรือเข้าไปในจอกจอกแหนนะมันก็เห็นร่องรอยใช่ไหมพอเรือออกจอกก็หุบเหมือนกันพอมีเรื่องนี้ก็ตื่นกันสักพักหนึ่งแล้วพอนานเวลานานวันก็เงียบจบทุกอย่างก็จบหายไปแล้วก็มีเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกก็จะเป็นอย่างนั้นสังคมไทยเป็นอย่างนี้ไทยแลนด์แดนสยามเนี่ยนี่เป็นอย่างนี้นี่คนเขายังสงสัยอยู่แล้วที่บอกว่าเงินตกใส่หินแตกตกใส่หอยอ้าตกใส่ขาสั่นเลยขาสั่นมีคนถามมาเยอะแล้วว่าหอยอะไรฮะที่มันหอยอ้าเนี่ยหอยแครงโอเคหอยแครงมาโดนน้ำร้อนก็อ้าอยู่แล้วคุณเคยต้มหอยแครงไหมคุณน่ะเคยกินหอยหรือกินแต่หอยจุ๊บหอยจุ๊บมันไม่อ้านะหอยจุ๊บมันต้องจุ๊บแต่ถ้าหอยแครงเนี่ยอ้าโอเคครับมันแสดงไม่เคยกินหอยเนี่ยคุณน่ะผมชอบกินหอยหวานเหรอฮะหอยหวานใช่ไหมหอยหวานเผาเนี่ยแต่มันแพงนี่นะมันแพงกิโลหลายตังค์อยู่นะโอเคกลับเข้ามาอาจารย์ดูในภาพครับผมขออนุญาตไปที่ประเด็นของลุงโยชน์นิดนึงนะครับคุณผู้ชมก็คือมีนักวิชาการหลายๆคนแล้วก็คนไทยแน่นอนนะแสดงความกังวลว่าจริงๆทางกัมพูชาจะใช้ลุงโยชน์เนี่ยเป็นตัวประกันต่อรองเรื่องพื้นที่ทับซ้อนหรือว่าต่อรองเรื่องของการเปิดด่านหรือไม่อาจารย์มองไงครับประเด็นนี้ผมดูพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเอาแผนที่ขึ้นมาอีกทีนะทีมงานนะครับแถวกาบเชิงแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับปราสาทคณาใช่ไหมครับเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับตรงนี้ถ้าดูในมุมของกัมพูชาก็อยากครอบครองปราสาทคณานะครับเขาก็พยายามจะสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไต่ขึ้นที่สูงอะไรมานะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าลุงโยชน์เนี่ยไปถูกจับนะครับไม่ว่าจะจัดฉากหรือไม่จัดฉากหรืออะไรยังไงเนี่ยเราไม่ทราบแต่ว่าถ้าเกิดเหตุเกิดเนี่ยมันอยู่แถวตรงนั้นในมุมของกัมพูชาก็มองว่ามันเป็น
เขตอธิปไตยของเขา ครับ เขตควบคุมของเขา ครับ และสิ่งที่เขาทำก็คือเขาบังคับใช้กฎหมายอาญาใช่ไหมครับก็จับกลุ่มคุณลุงเนี่ยนะครับไปเตรียมขึ้นศาลใช่ไหมครับที่อุดรมีชัยถ้าผมจำไม่ผิด เรามีชัยครับ แสดงว่าไอ้แบบเนี้ยกัมพูชาก็พยายามจะแสดงการครอบครองเชิงอธิปไตยด้วยการบังคับใช้กฎหมายอาญาแล้วทางประเทศไทยเองก็เราก็ไปเจรจาไปขอตัวคุณลุงส่งกลับมา แต่ปรากฏว่ามันอยู่ในชั้นกระบวนการดำเนินคดี ตามกฎหมายบ้านเมืองของกัมพูชาแล้วนะครับตรงเนี้ยถ้ากัมพูชาจะเก็บไว้เป็นบันทึกเรคคอร์ดคือสมมติว่าเขาส่งคุณลุงกลับไปนะครับแต่เขาเก็บไว้เป็นบันทึกเรคคอร์ดว่านะครับเคสเนี้ยนะครับเหตุเกิดอยู่ในอธิปไตยของกัมพูชาและได้บังคับใช้กฎหมายกัมพูชากับคนไทยคนนี้นะครับผมก็คิดว่าเขาก็จะสร้าง Database ขึ้นมาในการครอบครองอธิปไตยนะครับหรือถ้าจะไปพูดถึงว่า น่าสน มันเป็นประโยชน์ต่อการต่อรองอะไรยังไงไหมก็นี่ไงครับประเทศไทยเราก็ไม่สามารถจะตอบโต้กัมพูชาอย่างรุนแรง หรือว่าใช้กำลังทหารเนี่ยนะครับเข้าไปตึงพื้นที่นะครับอย่างฉับพลันแล้วก็ผลักกำลังรบกัมพูชาออกไปบริเวณแถวปราสาทคณาแต่ว่าเรามีการเจรจาผ่านช่องทาง อย่างเช่นกระทรวงการต่างประเทศหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคือเราเล่นแรงไม่ได้ เพราะลุงหยวดเปรียบเสมือนเป็นตัวประกัน ซึ่งไอ้ระบบแบบนี้มันเพิ่ม bargaining power อำนาจต่อรองของเขา เพื่ออำนาจต่อรองของเขาเป็นกฎทั่วไปนะครับเป็นกฎทั่วไปที่พอจะอธิบายพฤติการตรงนี้ของกัมพูชาได้นะครับแล้วนี้โจทย์ที่น่าคิดสำหรับประเทศไทยก็คือว่าแล้วหลังจากนี้เราจะทำยังไง นั่นน่ะสิ นะครับผมคิดว่าเสนาธิการทหารบกได้รับทราบปัญหานี้แล้วก็ปรับกำลังใหม่นะครับเริ่มปรับกำลังใหม่ โดยคิดว่ามันมีช่องทางธรรมชาติบางจุดเนี่ยที่ทำให้ทหารกัมพูชาเนี่ยขึ้นมาแล้วมันอยู่นอกสายตาการตรวจตาของฝั่งไทย เราก็เพิ่มกำลังพลนะครับในการควบคุมตรงนี้ให้มากขึ้น และที่สำคัญก็คือว่าถ้าอีกหน่อยอนาคตมีคนกัมพูชาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ที่เราสถาปนาความมั่นคงแล้ว จับ ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับคือควรจะต้องบังคับใช้กฎหมายอาญานะครับคืออันเนี้ยมันก็อยากจะฝากเอาไว้แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างเดียวชายแดนไทยพม่าซึ่งผมไปลงพื้นที่มาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วก็เราก็ประสบปัญหาคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ ที่ผ่านมานะครับเท่าที่เรามีข้อมูลคือฝั่งไทยเราเป็นคนใจดีมั้งพอเห็นชาวบ้านเขาเข้ามาใช่ไหมอาจารย์โต้งคุณเทพไทย ฝั่งนู้นเข้ามาแล้วเราก็ไล่ผลักเขากลับกลับไปผลักดันออกไป ก็ยวนไง ก็แต่จริง ๆ เราควรจะจับแบบที่เขาจับลุงโยนนี่แหละ จับมาเข้าสู่กระบวนการคุณเข้าแผ่นดินไทยโดยผิดกฎหมายถูกต้องไหมฮะแล้วเราก็ทำแบบเขาเอามามีประวัติไงใช่ไหมโอ้กี่ครั้งโอ้ไม่รู้กี่ครั้งอ่ะจับแล้วก็ขึ้นศาลเราก็จะได้มีเรคคอร์ดว่าเฮ้ยที่คุณล้ำเข้ามามันคือแผ่นดินไทย คือซึ่งเขากำลังทำกับเราแบบนี้ ใช่ กลับกันนะเขาทำกับเราอยู่นะ กัมพูชามันหัวหมอไง จริง ๆ เรื่องแค่นี้เนี่ยที่บริเวณชายแดนแบบนี้เนี่ยนะ คนมันไปมาหาสู่กันได้อยู่แล้ว มันเป็นเครือญาติมันรู้จักกันด้วยซ้ำไปบริเวณชายแดนแต่ว่าไอ้เขมรเนี่ยมันหัวหมอเฮดด็อกเตอร์ เฮ็ดดอก ใช่ไหมเฮดด็อกเตอร์แม่หัวหมอในภาษาอังกฤษว่าฮะ โอเค หัวหมอไง มันพอจับลุงโยดไปใช่ไหมมันก็เป็นเรคคอร์ดของมันไง มันก็ปล่อยมาก็เก็บไว้วันหลังก็จับอีก ก็แบบนี้เวลาถึงที่จะต้องสู้เรื่องดินแดน มันก็จะเอามาอ้างเป็นหลักฐานไงเราไม่มีเรคคอร์ดอะไรเลยไงคุณก็เรายวนไง มาเราก็ต้อนกลับไปคือเราขี้เกียจจะจับเปลืองข้าวเอามาขังไว้อะใช่ไหมมันเปลืองข้าวก็มาไอ้พวก เกียรติจะจับ พี่จะจับมามันก็เปลืองข้าวก็เลยไล่มันกลับไปอะไรแต่ว่าของมันเนี่ยมันมีวาระซ่อนเร้นไงคุณมันคิดการไกลมันคิดหมากหลายชั้นไงเราไม่ได้คิดที่จะเอาแผ่นดินเราคิดว่ารักษาแผ่นดินเราก็ไว้ก็พอแล้วไงแต่ว่ามันเนี่ยมันจะเอาแผ่นดินเรา มันจะเอามา คิด อ้างได้ จะตลอดคุณดูดิไอ้ปราสาทคณาอะไรเนี่ยมันไปหาเจอทั้งนั้นเรายังไม่รู้จักเลยผมเรียนประวัติศาสตร์มาผมไม่รู้เลยปราสาทคณาคืออะไรมันหาเจอแล้วอ้าวแล้วเราดูดิขนาดว่าหน้าผาปีนขึ้นบนมันยังทำบันไดขึ้นมานะไปดูมาเอาของเราอีกเห็นไหมล่ะคือมันหาเรื่องไอ้เขมรเนี่ยไม่อยากจะด่ามากเพราะผมจะไปเขมรอยู่ด่านี่มันจับเหรอ เดี๋ยวก่อนคุณเทพไทยคุณยังมีคิดจะไปเขมรนี่ไงฮะ ฮะ ไปตอนไหน ผ ฮะ มจะไปทำธุระที่เขมรบ้างนี่กำลังคิดอยู่ครับจะไปให้อุนเซนเป็นลมก่อน อันนี้พูดจริงหรือ ว่า เป ไป ล่า จริงนี่ผมรออุนเซน แล้วคุณจะไปทำไมตอนนี้ประเทศเขาโอ้โหเศรษฐกิจที่ ก็ที่ไปไม่ได้แต่ผมมีภารกิจที่จะต้องไปแต่ว่าผมรอให้อุนเซนเป็นลมซะก่อนผมคิดว่าถ้าไม่มีอุนเซนเนี่ยผมไปได้สบายไง แต่ว่าผมอุนเซนไปยากเพราะไปด่าแกไปด่าแก เอาอย่าง ถ้า นี้ แก คุณผู้ชม ทำไมกำปรอบของแกเนี่ยที่ผมพูดผมด่าแกเนี่ย อะไรอีกทีนึงนะ ฮะ อะไรนะ อะไร แต่แกทำไมกำปรอบ แปลว่าอะไรอีกที แต่ว่าหมากัดอยากกระตอบ ตอนนี้ก็เนี่ยจะแกพูโตแปลว่าหมาจนตรอกจะแกนี่แปลหมา
จะแก่ จะแกนี่หมา คืออย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจอันนี้มีใครพอจะเป็นภาษากัมพูชา คุณเชื่อผมนี่ผมไม่เชี่ยวชาญนี่แหละ ถูกไหม ผมเชี่ยวชาญคุยกับอุนเซนมาประจำเมื่อก่อนน่ะ อย่างนี้คุณผู้ชมโอเค ถ้าคุณไปกัมพูชาอย่างนั้นก็ส่งข่าวหน่อยนะครับ ไม่ผมไม่ไปแล้วผมรออุนเซนอยู่ไอ้อุนเซนเป็นลมก่อนอุนเซนตาตอนนี้เบาหวานขึ้นตาอยู่อุนเซนนะ รู้เรื่องทั้งหมดเลย ผมรู้ดิผมดูผมสังเกตดู โอเค ได้ตอนนี้ไอ้นั่นหายไปแล้วไอ้กระป๋องไอ้สตาร์บัคอะแก้วสตาร์บัคอะที่แกโชว์อยู่นะแกใส่ชาเฉยนะจะบอกให้ โอเค ใส่ชาจีนแล้วก็ซดสตาร์บัคนี่แหละอุนเซน ไม่มีอะไรจริงเลยใช่ไหม ฮะ ไม่มีอะไรจริงเลยใช่ไหมฮะ โอ้โหสร้างภาพต้ม โอเค นักต้มอุนเซนอะ แต่อันนี้คุณผู้ชมครับ ท่านพันตำรวจเอกคำพลโนนุชผู้กำกับสพกาบเชิง ให้สัมภาษณ์กับสื่อสำนักต่างๆนะครับบอกว่าความคืบหน้ากรณีในการช่วยเหลือลุงโยดนะครับท่านบอกงี้ว่าทางฝ่ายกองกำลังความมั่นคงได้ประสานกับพันเอกโปเพ็งของฝั่งของกัมพูชาแล้ว โดยได้รับแจ้งว่าหากทางกัมพูชาดำเนินการทางกฎหมายเสร็จสิ้นแล้วนะครับจะมีการประสานส่งตัวลุงโยดกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องรับโทษฝั่งนู้นนะฮะอันนี้ทีมงานของเราดับเบิลเช็คทริปเปิลเช็คอีกรอบนะครับว่าข้อมูลนี้ท่านให้สัมภาษณ์แบบนี้ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอแล้วท่านให้สัมภาษณ์ล่าสุดเกี่ยวกับลุงโยดนะครับเดี๋ยวรอความคืบหน้านี่ก็ถือว่าถ้าสมมติดำเนินการกฎหมายเสร็จสิ้นซึ่งเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จสิ้นนะฮะแต่คาดว่าคงไม่น่าจะนาน คือผมว่ามันมีแนวโน้มจะออก 2 แบบได้นะครับ ยังไงฮะ แบบแรกเลยก็คือว่าถ้าส่งตัวลุงโยดกลับมาเนี่ยนะครับทางการไทยก็จะต้องเข้มงวดกวดขันตามแนวชายแดนให้มากขึ้น ถ้าคนกัมพูชาบุกรุกเข้ามาเราก็ต้องจับกลุ่มดำเนินคดี มันอาจจะทำยาก แต่ว่าเคสเนี้ยมันก็เตือนสตินะครับให้จำเป็นต้องทำแบบนั้นเพราะกัมพูชาเขาก็ทำไปแล้วบังคับใช้กฎหมายอาญาแต่ว่ามันจะออกอีกแบบหนึ่งก็เป็นได้ครับพี่ทินครับก็คือจะใช้เคสการส่งตัวลุงโยดกลับมาเนี่ยเป็นเงื่อนไขในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับเพราะว่านี่ไงก็คือมิตรภาพของกัมพูชาสาเหตุจะยังไงก็ไม่รู้แต่สุดท้ายเขาปล่อยตัวมาเพื่อแสดงความเป็นมิตรใช่ครับใช่ครับแล้วก็เนี่ยทั้งรัฐบาลไทยกับกัมพูชาก็จะเอาเหตุการณ์ตรงนี้เป็นหมุดหมายในการกลุยไปสู่การค่อยๆฟื้นฟูความสัมพันธ์นะครับคือนายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยก็แถลงในเวทีประชุมสุดยอดอาเซียนใช่ไหมครับว่าจะมีการพัฒนากระบวนการสันติภาพแต่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยเป็นค่อยไปคือช้าๆทีละขั้นทีละตอนนะครับตัวเนี้ยผมว่าจะเป็นจุดตั้งต้นนะครับอาจจะเป็นอย่างนี้มีโอกาสเป็นไปได้ใช่มองได้2มุมนะครับอาจารย์ต้องมองในมุมของนักอาชญาวิทยาที่ฟังมาทั้งหมดตรงนี้ครับจริงแล้วก็เห็นด้วยในแง่ของการจะต้องเข้มงวดการข้ามฝั่งมาทั้งของคนกัมพูชาเองที่ข้ามมาฝั่งเราแต่อะไรก็ตามผมเชื่อว่าตอนนี้เองเขาก็คงมีต้องการอยากจะเจรจาพูดง่ายหาทางลงครับพี่ทินอยากจะเปิดด่านเพราะเขาได้รับผลกระทบอย่างมากทั้งเรื่องเศรษฐกิจด้วยเรื่องความเป็นอยู่ด้วยแล้วก็ประการสำคัญคือเขายังมองหาทางออกไม่ได้ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้เพราะสุดท้ายคนในประเทศของเขาได้รับผลกระทบเยอะก็จะกดดันไปที่ผู้นำก็คือคุณฮุนเซนนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ทำให้เขาเห็นว่าเราเห็นเขาว่าเขาอยากจะมีไมตรีกับเราอยู่บ้างนะครับแต่ต้องหาสมดุลให้ดีๆนะครับเพราะประเทศไทยของเราก็ไม่ยอมนะฮะหลายเรื่องที่เขาทำมากับเราก็ไม่ยอมนะครับเพราะว่าเราก็ต้องยังคิดถึงทหารหลายนายนะตำรวจทหารหลายนายที่แล้วก็ประชาชนด้วยใช่ครับแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ไทยทั้งเสียชีวิตด้วยอพยพด้วยนะครับช่วงเกิดปัญหานะครับครับคุณผู้ชมครับคือทหารไทยกัมพูชาเนี่ยมันรู้ไต่คนไทยทหารไทยคือคนของเราเนี่ยเราให้คุณค่าของความเป็นคนไทยเนี่ยเยอะมากไงถูกจับไปคนเราต้องตามกลับมาเจอไอ้ได้นะกลับคืนมาไอ้ได้นะอะไรเราเจรจาอะไรเราต้องกลับคืนมาของมันหนีมาเราจับได้เป็นร้อยไม่เจรจาเลยปล่อยเลยมึงจับได้ก็จับไปดีด้วยซ้ำไปมึงจะพาไปเลี้ยงคุณดูดิมันต่างกันไงมันก็รู้แล้วว่า1 คนของเราเนี่ยมันจับไปเราโอ้โหร้อนกันจะเป็นจะตายเราต้องเจรจาต้องเอาคืนมาให้ได้เห็นไหมมันต่างกันไงนี่แหละมันรู้จุดของเรามันจับเดี๋ยวคอยดูแล้วมันที่คุณบอกว่าถ้ามันเข้ามาเนี่ยนะจับมันบ้างนะมันปล่อยจับเลยจับไปเลยอยู่ที่ประเทศมันอดอยากอยู่ก็มาจับในเมืองไทยเห็นไหมล่ะแต่ก็ควรจะจับควรดำเนินการตามกฎหมายแล้วมีประวัติว่าเรามีการจับตรงนี้เพื่อที่จะใช้มันก็เป็นประโยชน์ในการเวลาสมมติก็ต้องไปขึ้นศาลหรืออะไรแล้วแต่นี่คืออธิปไตยของไทยนะครับคุณผู้ชมอาจารย์ต้องนะนิดนึงฮะพี่ชายของลุงโยดออกมาให้ข้อมูลแบบนี้นะครับบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์
ของลุงโยดเนี่ยถูกย้ายที่จอดฮะเพราะอะไรเขาบอกว่าหันหัวผิดทิศแถมมีรอยรองเท้าผ้าใบทั้งที่ลุงโยดน่ะใส่รองเท้าบูทครับซึ่งหลักฐานพวกนี้มันบ่งบอกชัดเจนไหมนี่ตั้งเป็นคำถามนะครับว่าลุงโยดจริงๆเนี่ยอาจจะถูกลากตัวไปแล้วก็เซตจัดฉากขึ้นมาหรือเปล่าไม่ได้หลงไปเองหรือเปล่าซึ่งพี่ชายลุงโยดให้ข้อมูลบอกนี้ปกติแล้วเวลาพรานป่าหรือชาวบ้านเนี่ยเข้าไปหาของป่านะครับคุณผู้ชมฟังนะฮะจะไม่มีใครจอดรถทิ้งไว้ในที่โล่งแจ้งเพราะเขาไปหาของป่าเขารู้ตัวอยู่แล้วพื้นที่ตรงนั้นเขาก็ต้องหลบเก็บอยู่นะครับนะฮะก็ต้องอำพรางรถถูกต้องไหมให้มันมิดชิดและรถที่ถูกจอดเนี่ยนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันตกซึ่งพี่ชายลุงโยดยืนยันว่าเป็นทิศที่พวกเขาไม่เคยจอดหันหัวไปทางนั้นเลยมันเป็นไปได้ยังไงอันนี้คือการบอกเล่าของลุงโยดเพราะฉะนั้นอาจารย์โต้งมองข้อมูลตรงนี้หรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมอย่างไรได้บ้างครับที่พี่ชายลุงโยดออกมาพูดแบบนี้ครับโดยปกติเวลาพฤติกรรมของมนุษย์นะครับเวลาเขาทำอย่างไรโดยเคยชินก็มักจะทำอย่างนั้นนะครับเช่นจะไปหาของป่าจะเข้าไปแล้วต้องมีการรักษาการจอดรถที่แบบหลบๆไม่ได้มาจอดแบบที่เห็นโล่งแจ้งแบบนี้แต่ถ้าเกิดทำแตกต่างจะเสริมแสดงว่าอาจจะต้องมีอะไรที่แตกผิดปกติแล้วเช่นหมายความว่าถ้าพี่ชายของลุงโยดให้ข้อมูลมาอย่างนี้นะครับว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นหรืออันที่สองคือระหว่างที่ขับขี่ไปแล้วมีฐานกัมพูชาเข้ามาพอดีแล้วก็บอกให้จอดรถไว้ตรงนั้นแล้วให้เดินตามกลับไปก็มีความไปได้นะครับแต่น่าสนใจตรงนิดนึงตรงที่ทำไมพี่ชายลุงโยดทราบว่ามีร่องรอยรองเท้าผ้าใบผมไม่แน่ใจดูจากไหนนะอาจจะตอนที่ลุงโยดเข้าไปนำรถมั้งเหมือนเข้าไปตรงจุดล้มรถหรือเปล่าผมไม่แน่ถ้าตรงนี้พิสูจน์ได้ก็แสดงให้เห็นว่าแสดงว่าต้องไปดูต่อว่าปกติทหารกัมพูชาเนี่ยสั่งรองผ้าใบไหมเวลาเขาเดินทำงานกันลาดตระเวนนะครับเดินใส่รองเท้าแตะทหารกัมพูชาผมเห็นใส่รองเท้าแตะก็มีทหารเขาเนี่ยเขมรแดงใช่ไหมตอนนี้ผมเห็นปัจจุบันนี่แหละผมเห็นไม่ใส่รองเท้ายังมีเลยไอ้ทหารเขมรน่ะดูชุดมันไม่มีแบบฟอร์มอะไรหรอกคือเอาอย่างนี้ดีกว่าผมสรุปเลยนะผมไม่ได้จบอาชญาวิทยานะเนี่ยนะครับแต่ว่าผมว่าเนี่ยอาจารย์ผมว่าเนี่ยมันมาจับในเขตไทยนั่นแหละไม่หลงหรอกคนจะหลงได้ไงอยู่ตรงนั้นจะแหมมันเคยไปตั้งแต่ผมเกิดลุงโยดแกเกิดอยู่ที่นั่นเพราะแกไม่หลงหรอกถ้าหากว่าในแผนที่ห่างกัน3 โลครึ่งนะแสดงว่ามาแถวนั้นแหละทหารน่ะมันก็มาในเขตเราก็จับไปก็แค่นั้นเองคิดสนุกก็จับไปก็เป็นตัวประกันแล้วไปเพิ่มเรคคอร์ดว่าเนี่ยมีคนบุกรุกทำสถิติวันข้างหน้าเผื่อต้องไปขึ้นศาลโลกอีกจะขึ้นศาลโลกอยู่ประจำในพวกบ้านเนี่ยซึ่งมีโอกาสเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะดูจากประวัติศาสตร์ของสิ่งที่เราเจอมาแค่เฉพาะปีที่แล้วจนถึงปีนี้กับข้อมูลต่างๆที่มันออกมาจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นว่ามันมีแนวโน้มที่จะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้จัดฉากนี่ผมบอกรัฐบาลคุณอนุทินหาเสียงเรื่องทำกำแพงผมทำสตีไว้อ้าวนี่ไงมาแล้วไงหัวแรกครับชิดชายแดนตะวันออกไทยกัมพูชาคุณวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารได้เปิดเผยภาพและข้อมูลบอกว่าขณะนี้มีการเริ่มสร้างรั้วความมั่นคงแบบถาวรแห่งแรกบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาแล้วนะครับโดยสถานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีบริเวณแนวชิดหลักเขตแดนที่ 52-54 รวมระยะทางประมาณ 1.3 กิโลเมตรเริ่มดำเนินการสร้างมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมปัจจุบันก็สร้างได้ประมาณสักราว 20% และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายนก็คือเดือนหน้านะครับคุณผู้ชมอาจารย์ดุลยภาคครับตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างไรทำไมถึงต้องสร้างจุดนี้ก่อนชาวบ้านเลยฮะพอรู้ไหมฮะคือผมคิดว่าไอ้ตรงพรมแดนด้านจันทบุรีเนี่ยไอ้กรณีพิพาทต่างๆกับกัมพูชาเนี่ยมันไม่ค่อยตึงเครียดมันไม่มีการเผชิญหน้าทางการทหารสักเท่าไหร่นะครับถ้าสร้างเนี่ยก็ถือว่าสร้างได้สะดวกโยทินพอสมควรเลยแต่ว่าถ้าเป็นจุดอื่นอาจก็อาจจะลำบากกว่านี้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่รัฐบาลไทยแสดงถึงความเอาจริงเอาจังมากขึ้นนะครับในการปกป้องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนแล้วก็บูรณภาพแห่งดินแดนแต่นี้ตัดภาพมาที่พี่เทพไทยตั้งประเด็นขึ้นมาผมชอบนะครับว่าถ้าเผื่อว่ามันเป็นไปได้จริงๆว่ามันเป็นเขตแดนของเราอยู่แล้วนะครับลุงโยดอยู่ในพื้นที่เขตแดนของเรานะครับมีเสรีภาพในการหาของป่าแต่ว่าทหารเขมรเนี่ยมาจับ
แล้วดันเอาไปดำเนินคดีใน ฝั่ง ศาล นู้น ของเขาอีกนะครับมันก็น่าสะพรึงกลัวพอสมควรเลยทีเดียว แล้วมันเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพผสมกับบูรณภาพแห่งดินแดน แล้วผมเนี่ยอยากจะคอนเฟิร์มว่าไอ้พฤติการอย่างเงี้ยที่มีกองกำลังฝ่ายตรงข้ามนะครับลาดตระเวนนะครับหรือว่าบุกเข้ามาจับคนของเราเสียดื้อๆเนี่ยหรือว่ามีการข่มขู่ป้องปรามชาวบ้านที่หาของป่าทั้งนั้นที่อยู่ในเขตเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างเดียวนะครับตรงชายแดนภาคเหนืออำเภอปางมะผ้าอุทยานห้วยน้ำดังในเขตของจังหวัดแม่ฮ่องสอนผมไปลงพื้นที่มาแล้วนะครับชาวบ้านซึ่งเป็นเผ่ามูเซอร์ดำแต่สัญชาติไทยนะครับก็มีนะครับ practice การหาของป่าอยู่บ่อยๆคือชาวบ้านมีเสรีภาพในการเข้าไปหาของป่าจากหมู่บ้านของเขาเนี่ยขึ้นไปสันเขาซึ่งอยู่ตรงชายแดนไทยพม่าแต่พอระยะหลังๆเนี่ยนะครับปรากฏว่าทหารว้าแดงเนี่ยลงมาจากสันเขานะครับมาลาดตระเวนแล้วทำให้ชาวบ้านเนี่ยขึ้นเหนือนะครับไปสุดเขตของเราไม่ได้นะครับกลายเป็นทหารว้าแดงเนี่ยลงมานะครับแล้วก็ ชิดมา ขัดเสรีภาพของชาวบ้านในการหาของป่าซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบอาชีพด้วยนะครับมันก็เกิดขึ้นในชายแดนภาคเหนือผมไปดูสัมภาษณ์ชาวบ้านด้วยตัวเองฉะนั้นผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมองในภาพใหญ่ต้องเฝ้าระวังให้ดีนะครับแผนที่ขวานทองเนี่ยจะต้องซีลบอร์เดอร์ตั้งรับแบบปราณีตเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าชาวบ้านที่มีเสรีภาพในการดำรงชีพเนี่ยไอการเคลื่อนย้ายเนี่ยมันถูกบล็อกด้วยกองกำลังต่างชาติแล้วนะครับไม่ใช่ชายแดนตะวันออกอีสานใต้อย่างเดียวชายแดนภาคเหนือด้วยนะครับ อันนี้น่าสังเกตนะ แต่คราวนี้ไปดูกำแพงอีกทีหนึ่งได้ไหมฮะคุณผู้ชม ผมพยายามจะดูกำแพงเสร็จ 20% นะคุณผู้ชมยังไม่ต้องตกใจ 20%เขาบอกว่าเสร็จเดือนหน้านะอาจารย์ต้องเสร็จเดือนหน้าครับมิถุนายนแต่นี่คือ 20% นะครับมันสูงแค่ไหนผมไม่แน่ใจดูด้วยสายตา ไอ้เสาเอียงอยู่เสานั้นน่ะ อ๋อเขายังไม่เสร็จอะ ไม่เสร็จนะ ที่เทียบไทยเดี๋ยวเขาก็สร้างแต่ผมไม่รู้ว่าสร้างรูปแบบไหนเนาะ ถ้าเอียงก็เป็นไปเอียงเข้าไปฝั่งเขา อ๋อ อย่าเอียงเข้าฝั่งเรา อ๋อ ไหนๆก็ขี้โกงแล้วก็โกงไปแล้วเอียงไปเข้าฝั่ง เอียง เขา ไม่ ไป เท่า เล ไห ย ร่นะ ไหน นี่ฮะคุณผู้ชม ก็ต้องรอดูนะฮะว่าพอเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร และมันสามารถที่จะอย่างน้อยป้องปราม ครับใช่ นะครับ ๆมันก็ ให้ไม่ลุกล้ำ เมื่อสร้างห ซึ่ มู่ งกัน บ้าน และกัน จัดสรรนะรั้วหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยคล้ายๆกันเลย นี่ถ้าเรามีตังค์นะคุณติน อ่ะ ผมว่าถ้ามีตังค์เราต้องสร้างออกแบบนะ ให้มันดีนะ มีสถาปัตยกรรมหน่อยนะเพื่อชั่วลูกชั่วหลานเราจะได้โด่งดังเหมือนกำแพงเมืองจีนไงคนจะได้ไปเที่ยวไงเอาเฮ้ยกำแพงไทยเขมรใช่ไหมมันจะเป็นประวัติศาสตร์อีก 300-400 ปีข้างหน้าไงมั้ยล่ะแต่แบบนี้เนี่ยไม่กี่ปีมันก็ล้มไง ก็ไม่รู้ ผมต้องสร้างให้ไหนๆก็ไหนลงทุนแล้วนะถ้ามีตังค์นะเดี๋ยวหาว่าไม่มีตังค์แต่ถ้ามีตังค์เนี่ยเอาเลย ผมไม่ใช่วิศวกรเนาะผมไม่ใช่ผู้ที่ ทำให้มันมีสถาปัตยกรรม ผมเลยไม่รู้ว่า หน่อย ไม่รู้ว่ามันแข็งแรงขนาดไหนยังไงนะครับ เอานะแต่ว่าก็ทำไว้ดีกว่าไม่ทำเอาคิดดีกว่าไม่คิด ครับ เอา ก็ทำละเริ่มละ เออ เดี๋ยวรอดู เริ่มละ รอดูเดือนหน้าฮะแป๊บเดียวเดือนหน้าเดี๋ยวก็เห็นว่าน่าเสร็จเป็นยังไง คือคุณอนุทินเพื่อนผมก็ไม่ต้องถูกด่าแล้วไง โอเค เพราะว่า สง ไป จง ไหนเนี่ยชาวบ้านเวลาคุณไปสัมภาษณ์ชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเมื่อไหร่จะสร้างกำแพง สร้า สัก ล้ว ทีนะ อันนี้เป็นจุดแรกเดี๋ยวจะมีจุดอื่นๆเพิ่ม อันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่านะนี่ผมเสริมอาจารย์วิทยาภาพนะที่จันทบุรีนะ ที่นี้เนี่ยมันเป็นที่ราบ ส่วนใหญ่มันเป็นที่ราบมันสร้างง่ายใช่ไหมไอ้ที่ศรีสะเกษที่นู้นเนี่ยมันเป็นหน้าผาอยู่แล้ว เราก็เห็นในวันก่อนผมเป็นเสนาธิการไปเดินดูก็ทำเป็นอิฐดินเผาอิฐศิลาแรงพับฐานขึ้นมาที่อยู่บนหน้าผา อันนั้นการใหญ่มันทำบันไดลิงขึ้นมาแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นที่ราบอันนี้มันแยกยากมันแยกพื้นที่ยากเพราะไม่มีลำคลองไม่มีอะไรเป็นแนวเขตเนี่ยก็ทำรั้วซะเลย ครับ ไอ้หน้าผาเนี่ยมันชัดอยู่แล้วค่อยๆทำไอ้ที่มีลำคลองก็เหมือนกันเราก็มีคลองชัดอยู่แล้วว่าเนี่ยคือแบ่งที่ลำคลองนี้ใช่ไหม อ่ะรอดูครับคุณผู้ชมครับแต่ขออนุญาตไปที่เศรษฐกิจของกัมพูชากันหน่อยนะฮะเราพาดหัวข่าวแบบนี้นะฮะเขมรเข้าสู่กลยุคนี่นะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับและคณะทำงานด้านเศรษฐกิจพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับคุณพลบสิริกุลพิสุทธิ์นะฮะท่านได้โพสต์นะฮะบอกว่ากัมพูชากำลังเผชิญวิกฤตเชิงโครงสร้างถึง 9 ด้านพร้อมๆกันนะคุณผู้ชมอันนี้นอกต้องติดตามนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต่อนะฮะทำไมสิริทำงานตอนนี้อย่าเพิ่งทำงานสิลูกแป๊บหนึ่ง คุณถามอะไรมันเปล่าแล้วมันก็ตอบเลย คุณถามมันก็ อย่างนี้ฮะ 9 ด้านครับ 1. มีการสั่งปิดสถาบันการเงินเนื่องจากเชื่อมโยงธุรกิจสีเทา 2. เกิดวิกฤตศรัทธาจนประชาชนแห่ถอนเงินสดออกจากระบบ 3. ตลาดเงินกู้ยืมระหว่างธนาคารต้องหยุดชะงัก
จากปัญหาความน่าเชื่อถือทางบัญชี 4. ธนาคารกลางต้องเข้ามาพยุงระบบเพื่อป้องกันการล้มละลายจากภาวะฟองสบู่ค่าเงิน 5. ค่าครองชีพพุ่งสูงจากการนำเข้าสินค้าไทยที่สะดุดลง 6. เกิดการขาดแคลนเชื้อเพลิงและก๊าซหุงต้มอย่างหนักทั้งที่เขาก็มีแอบลักลอบซื้อจากเรานะ 7. เกิดปัญหาการตกงานของแรงงานจำนวนมาก 8. อุตสาหกรรมสิ่งทอซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศถูกกระทบจากกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกา และ 9. กัมพูชาอาจต้องพึ่งพา IMF โดยคุณพลบวิเคราะห์ต่อว่าวิกฤตเหล่านี้สะท้อนผ่านท่าทีที่อ่อนลงของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาที่ต้องยอมเจรจากับไทยเรื่องเปิดด่านและการร่วมมือในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเพื่อประคองประเทศให้รอดพ้นจากความล่มสลายเป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่ครับ โดยส่วนตัวผมเห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของคุณพันลบนะครับในโครงสร้างเศรษฐกิจกัมพูชานะครับผมคิดว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยทำรายได้มากนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งแต่จากดูรีพอร์ตที่พี่ทินอ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยเรื่องสิ่งทอได้รับผลกระทบแล้วนะครับแต่ว่ายังมีหมัดเด็ดอีกอันนึงแต่ว่าก็ไม่น่าจะทำให้กัมพูชาอยู่รอดอยู่ไหวมากๆก็คืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับนครวัดนครธมนะครับเสียมราชอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็ยังขายดีอยู่ถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาบ้างจะลดลงบ้างเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังไปต่อได้นะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเดี๋ยวจุดตั้งต้นของผมก็คือว่าผมเห็นว่าเศรษฐกิจกัมพูชาซุดมีสัญญาณที่ไม่ดีแต่ผมยังเชื่ออยู่ว่ามันยังไม่ล่มสลายในเร็ววันมันยังพอไปต่อได้ เพราะว่าสิ่งทอมันก็ยังพอ on process ได้เรื่องของการท่องเที่ยวพอได้อีกอย่างหนึ่งนะครับสมัยฮุนเซนเนี่ยเขามียุทธศาสตร์จตุโกณคือการพัฒนาประเทศ 4 ด้านนะครับเช่นทางด้านเกษตรนะครับด้านทรัพยากรมนุษย์อะไรต่างๆเนี่ยไอ้ตรงด้านเกษตรเนี่ยผมว่ายังค่อนข้างแข็งอยู่นะครับเพราะว่ามันมีการพัฒนาคลองชลประทาน แล้วก็เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้กับชาวนาโดยมีทุนจีนเข้ามาแต่ว่าพรรค CPP จะเป็นดิสทริบิวเตอร์นะครับนำเม็ดเงินตรงนี้มาลงทุนให้กับชาวบ้านแต่ชาวบ้านต้องเลือกพรรคนะครับเพื่อสร้างคะแนนนิยมไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการพึ่งกับทางประเทศไทยมากนะครับแล้วก็จีนยังเป็นสปอนเซอร์ที่สำคัญนักวิชาการก็เรียกว่าเฮ้ยระบอบฮุนเซนมันมีลักษณะเป็นเผด็จการชลประทานอยู่หน่อยๆนะครับแล้วต้องดูต่อไปว่าไอ้เมกะโปรเจกต์คลองฟูนันเตโชซึ่งว่ากันว่าเป็นคลองยุทธศาสตร์คือของเรามีแลนด์บริดจ์ใช่ไหมครับของเขามีคลองฟูนันเตโชซึ่งนะครับจีนก็เข้ามาร่วมลงทุนเนี่ยนะครับ 49%ที่เหลือ 51%เนี่ยมันเป็นของกัมพูชาอันนี้แม้คลองมันจะสะดุดบ้างนะครับไม่คืบหน้าบ้างแต่ว่ามันยังไม่ล้มพอมันไม่ล้มเนี่ยเราต้องจับตาดูว่าถ้าคลองมันขุดเสร็จความยาว180กิโลเมตรเชื่อมพนมเปญกับอ่าวไทยได้โดยตรงโดยไม่ต้องไปเชื่อมกับเวียดนามเสียทีเดียวมันก็จะทำให้กัมพูชาเนี่ยมีพลังทางเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นนี่คือความหวังของฮุนเซนและฮุนมาเน่แต่ว่ามันไม่ใช่วันนี้ไม่รู้กี่ปีกว่าคลองจะเสร็จแต่นั้นในภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจกัมพูชาย่ำแย่ผมเห็นด้วยนะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่ถึงกับการทำให้ระบอบฮุนเซนล่มสลายนะครับหรือว่าประเทศเนี่ยมีพิษภัยทางเศรษฐกิจถึงขนาดเกิดกลียุคแบบฉับพลันนะครับคือมันมีแนวโน้มเกิดนะครับแต่ว่าความทนทานของระบอบเนี่ยมันยังไปได้อยู่โดยเฉพาะการผูกขาดเรื่องของเกษตรเรื่องของชลประทานเรื่องสิ่งทอและการท่องเที่ยวมันยังพอไปไหวอยู่บ้างนะครับครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเชิดชูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยคุณเทพไทยไม่ต้องทำหน้าเครียดขนาดนั้นทำไมเมื่อวานนี้ตำรวจสอบสวนกลางนะฮะไปรวบพันโทคอเซ็นเตอร์ก็คือแก๊งกองร้อยปอยเป็ดฮะขณะเตรียมตัวกลับจะไปทำงานที่กัมพูชานี่ฮะตอนจับนะอาจารย์โต้งเดี๋ยวช่วยวิเคราะห์กันหน่อยโดยเจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่าเป็นเครือข่ายใหญ่ที่มีบอสจีนเป็นหัวหน้าขบวนการตั้งฐานที่มั่นอยู่ที่ปอยเป็ดส่วนพฤติการของคนร้ายก็คือแต่งกายในชุดเครื่องแบบคล้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการวิดีโอคอลข่มขู่และหลอกลวงให้ผู้เสียหายหลงเชื่อจนยอมโอนเงินไปให้จากการสอบสวนนะครับนายอมรเทพก็คือผู้ต้องหาคนนี้รับสารภาพว่าเริ่มแรกเนี่ยตนถูกหลอกให้ไปเปิดบัญชีม้าแต่พอเห็นรายได้ดีจึงขยับเลื่อนตำแหน่งมารับหน้าที่แต่งกายชุดตำรวจวิดีโอคอลไปหลอกเหยื่อด้วยตนเองถ้าดูจากชื่ออมรเทพมันชื่อคนไทยใช่หรือไม่แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีชาวไทยจำนวนมากที่ทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกคนไทยด้วยกันอีกเจ้าหน้าที่เราสามารถทำอย่างไรได้บ้างอาจารย์โต้งวิเคราะห์ประเด็นนี้หน่อยฮะก็ต้องขอชื่นชมทางตำรวจเรานะครับที่มีการเกาะติดของผู้กระทำความผิดและจนนำไปสู่การจับกลุ่ม
ผู้ต้องหารายนี้ได้ ชื่นชมครับ ครับประการต่อมาคือผมเชื่อว่าคงจะมีเหยื่อจำนวนมากที่ตกเป็นเหยื่อของพันโทปอยเป็ดคนเนี้ยนะครับหรือร้อยปอยเป็ดเนี่ยซึ่งก็ต้องบอกเรียนพี่น้องคนไทยพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับหลายท่านที่มักจะตกเป็นเหยื่อทั้งโดยสมัครใจด้วย หรือเห็นแก่ค่าตอบแทนที่สูงกว่ารายได้ประจำแล้วก็ไปร่วมขบวนการ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตำรวจก็มีข้อมูลพอเวลาวันหนึ่งครั้งหนึ่งเราตัดสินใจว่ามองว่ารายได้ดีไปกระทำความผิดแต่พอเวลาตำรวจเขามีข้อมูลแล้วเนี่ยเขาดำเนินการในทางลับแล้วไปจนกระทั่งไปขอศาลออกหมายจับแล้วเนี่ยหมายจับจะโดนค้างไว้อยู่ในระบบแล้วเวลาท่านจะเดินข้ามกลับไปหรือข้ามกลับมาก็ตามเนี่ยตำรวจเนี่ยเฝ้าอยู่แล้วก็สามารถที่จะสืบสวนแบบเคสอย่างเงี้ยนะครับ คุณเทพไทย เตือนคนไทยว่าถ้าหากว่าตำรวจวิดีโอคอลมาก็อย่ารับ คือตำรวจผมว่ามีตำรวจไทยไม่มีตำรวจคนไหนเอาตำรวจโดยสุจริตนะวิดีโอคอลมาคุยนะมาแจ้งค่าปรับมาแจ้งข้อกล่าวหาผ่านวิดีโอคอลเนี่ยตั้งสมมติฐานไว้ก่อนเลย ว่าปลอม ปลอม ถ้าหากว่าตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาต้องไปโรงพักหรือตำรวจมาเองด้วยตัวเป็น ฮะ ๆจับต้องได้มาเลย เอา ครับ หมายสารมาเลยมาอ่าน ครับ อันนี้ชัดแต่วิดีโอคอลอย่างนี้มันต้มไงมันจัดฉากไงและยุคนี้ AI เนี่ยโหดูไม่ออกมองไม่ออกเลยนะว่าเหมือนเนียนมาก เหมือนของจริง ในขนาดเสียงนายกหนูผมเนี่ยถูก AI เขาบอกว่าเป็น AI นั่นแหละ เดี๋ยวให้ เห็น คุณ ไหม ผู้ชมตัดสินไหมว่า AI ไม่ AI มันเหมือนมากเลยคล้ายๆกันเลยเห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นบอกคนไทยก่อนเลย ถ้าตำรวจนะไม่เชื่อไว้ก่อนยายเสียงดังเดี๋ยวเสียงดังเดี๋ยวตำรวจตกใจถ้าเป็นตำรวจผ่านวิดีโอคอลมา ตั้งสมมติฐานว่าแก๊งคอร์เซนเตอร์ไม่ต้องคุยปิดทิ้งเลยถ้าตำรวจจริงเดี๋ยวมันมาที่บ้านคุณไม่ต้องห่วง ถ้าคุณมีคดีตำรวจมันมาที่บ้านเองคุณมันไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหามาทางออนไลน์หรอกเขารู้มันอย่าปล่อยอย่าโง่อย่าให้มันหลอก โอเค นี่แหละที่เขาบอกว่าคนโง่เป็นเหยื่อคนฉลาดที่โบราณเขาว่าผมเชื่อแล้วนะเนี่ย อาจารย์ ต้องฉลาดไง อย่างนี้คือเราทำประเด็นเรื่องของแก๊งคอร์เซนเตอร์มาค่อนข้างเยอะเนาะก่อนหน้านี้ในรายการถกไม่เถียงนะครับแล้วก็มันก็มีข้อมูลบางส่วนนะฮะไม่ใช่แค่แก๊งเท่านั้นนะที่อยู่ในกระบวนการแต่มันมีคนมีสีบางท่านที่เข้าไปอยู่ในกระบวนการด้วย อันนี้มันน่าเป็นห่วงตรงนี้นะคุณเทพไทยไม่ว่าเป็นเว็บพนันแก๊งคอร์เซนเตอร์แล้วมันกลายเป็นข่าวโด่งดังต่างๆมากมายนะอาจารย์โต้งคือตรงนี้มันกลายเป็นวิกฤตศรัทธาของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยผมว่าในสายตาของประชาชนถ้าวันนี้ถามวันนี้คุณไว้ใจเจ้าหน้าที่ตำรวจมากน้อยแค่ไหนด้วยความเคารพอาจารย์เป็นอดีตตำรวจเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ ครับก็ต้องยอมรับในเรื่องของที่เราต้องเรียนพิธีเหมือนกับเคสของในหมิงเนี่ยหลายหน่วยเลยไม่ใช่ว่าตำรวจนะครับแต่ในส่วนของตำรวจเป็นอาชีพต้องสัมผัสประชาชนโดยตรงนะก็แน่นอนก็จะมีส่วนหนึ่งที่อาจจะทำอะไรไม่ถูกต้องไม่เป็นตามระเบียบก็กฎหมายอย่างไรก็ตามก็ต้องให้กำลังใจตำรวจดีๆอยู่บ้างเดี๋ยวเขาจะอันนี้ในกรณีชื่นชมไปจับได้ใช่ครับเพราะคนที่จับก็คือในหมิงแล้วสุดท้ายตำรวจที่ไปจับตำรวจไม่ดีก็คือตำรวจอีกที่จับตำรวจไม่ดีถูกไหมครับนั่นก็ต้องแน่นอนครับถ้ามีตำรวจไม่ดีก็ต้องรีบดำเนินการนะครับตำรวจอย่างนี้สองอาชีพนะที่ต้นทุนทางสังคมต่ำหนึ่งตำรวจ2นักการเมืองคุณลองดูเลยอะไรที่เกิดเรื่องตำรวจรับรองพอเกิดเรื่องตำรวจปั๊บสังคมเชื่อก่อนเลยจริงพอเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะจริงแล้วคุณดูเนี่ยโดนตะลมเพราะเดี๋ยวก่อนนะขาดความเชื่อถือไงทางสังคมต้นทุนสังคมต่ำแต่เป็น2อาชีพที่คนอยากเป็นที่ให้คุณให้โทษกับประชาชนได้ในระดับสูงเลยนะก็แน่นอนก็ตำรวจมันกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำอยู่แล้วใช่แล้วนักการเมืองก็คือนักการเมืองโอ้โหนี่ก็คุมประเทศอยู่แล้วเนี่ยอำนาจสูงสุดกุมอำนาจรัฐไงคุณมันเข้ามาโดยการทุจริตชื่อเสียงมันก็ไปถอนทุนก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหานี้ทั้งหมดนี้นะคุณทินผมบอกไว้เลยบอกคุณอนุทินเลยว่าแก้รัฐธรรมนูญก่อนเลยแก้รัฐธรรมนูญจุดใหญ่แก้รัฐธรรมนูญแล้วจะบอกว่าอะไรบ้าแต่เรื่องรัฐธรรมนูญไม่ใช่เพราะทำประชามติแล้ว21 ล้านต่อ11 ล้านเสียงท่วมท้นดังนั้นคุณจะทำพระแสงของเขาได้ยังไงไอ้ประชามติถ้าคุณไม่ไปแก้คุณอนุทินในคุณทินเหมือนกันเนี่ยคุณบอกหน่อยเนี่ยคุณทินเฉยๆอนุทินบอกหน่อยว่าเคารพประชามติหน่อยถ้ามันก็ไม่ต้องทำอันนั้นอีกหัวข้อหนึ่ง
เดี๋ยวได้คุยแน่ เอาเหรอ ในหัวข้อหนึ่ง อ๋อไม่ คุณเทพไทย โอเค แต่พูดถึงท่านนายกแล้วนะ มัน ไปฟัง เกี่ยวพันกันเกี่ยวพันกัน ไปฟังเสียงท่านนายกหน่อยไหม เอาฟังดิ ฟังหน่อยฮะท่านนายก จะให้ตอบยังไงก็ถ้าเขาสั่งการมาแบบนั้นก็ต้องทำตามด่านเปิด ก็ต้องรอให้เรื่องนี้มันเงียบๆเพราะประชาชนกำลังจับตา แต่ถ้าตอบว่าเปิดโอเค ผมเปิด แต่ใช่ว่าจะเปิดทุกจุด ขอให้ตามกติกาที่วางเอาไว้ คาดว่าด่านต้องเปิดภายในต้นเดือนมิถุนายนให้ได้ ไม่งั้นเศรษฐกิจเราอาจจะแย่นี่แหละ รอสัญญาณเงียบก่อน คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ที่บอกว่าจะให้เปิดด่านเป็นเสียงคุณอนุทินใช่หรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่จะไปฟังท่านนายกพูดถึงประเด็นนี้นะฮะและทั้ง3ท่านนะครับขออนุญาตมอบของดีๆจากไมบาซินให้นะครับอาจารย์ทั้งสองท่านครับขอบคุณครับพี่เทพไทยครับนี่ฮะคือเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินครับของดีนะฮะอยู่เคียงข้างถกไม่เถียงต่อกันที่อ้วยอันโอสถนะครับขอมอบให้นะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองให้ทั้ง3ท่านเลยนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำนะยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถครับวิซึ่งอันเฉินขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับของดีลองดูครับเขากุยเนาะดังนะของ ดังมาก เขาดังนะครับคุณผู้ชมต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทนะครับคุณผู้ชมครับยาธาตุน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับขอบคุณมากๆครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่เคียงข้างไม่เถียงนะครับยาธาตุน้ำขาวหารคู่ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้คือสีขาวมาเจอกาแฟดำกันหน่อยแบบนี้คุณผู้ชมครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์กาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทนะครับได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆครับมอบบัดดี้ดีนให้ท่านละ1 ซองนะครับขอบคุณมากๆครับของแท้ของดีเยี่ยมขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคไหมลูกโอเคแล้วนะหมดแล้วนะโอเคไหมโอเคนะครับคุณผู้ชมอย่างนี้ผู้ประกอบการผมก็เป็นผู้ประกอบการท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับวันนี้เรามีโครงการดีๆมาฝากผู้ประกอบการ SME ไทยครับสำหรับใครที่อยากจะขยายธุรกิจกำลังมองหาช่องทางขยายธุรกิจไปสู่โลกออนไลน์ตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart มีโครงการไทยช่วยไทยครับเปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบครับพิเศษสุดๆครับเพราะร้านค้าที่ผ่านการคัดเลือกนะฮะจะได้รับสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 30,000 บาทเลยนะครับ 30,000 บาทครับผู้ประกอบการท่านไหนที่มีของดีสินค้าเด็ดอยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้าสมัครเข้าร่วมโครงการได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ 26 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ที่เว็บไซต์ www.thaichuithai.net รีบสมัครด่วนนะครับสิทธิ์มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับซึ่งงานนี้คุณผู้ชมผมบอกได้เลยนะฮะคูปองสนับสนุน 25,000 บาทเลยนะฮะนะ GP เขา 0% เลยไม่มีนะเขาสนับสนุนเต็มที่ค่าส่งอีกนะสนับสนุน 5,000 บาทเลยในโลกออนไลน์ตอนนี้ทุกอย่างมันไปออนไลน์หมดแล้วนะครับและนี่คือแพลตฟอร์มของคนไทย Thailand Postmart ลองสมัครเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับและยังมีในงานเขาจะมีโครงการใช่ไหมแล้วก็จะมี KOL อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเนี่ยมาช่วยไลฟ์มาช่วยขายของด้วยเข้าไปสมัครด่วนครับ www.thaichuithai.net นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เอาแหละ เราฟังเสียงท่านนายกแล้วใช่ไหมครับ AI ไหม AI เพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมวิเคราะห์นะให้วิเคราะห์นะครับหนึ่งเนี่ยนายกแกจะไม่พูดเร็วไม่รัวอย่างนั้น แล้วเสียงมันจะไม่แข็ง AI เสียงมันจะแข็งว้วนๆเวลาคุณทำเพลงคุณไปฟังดูเพลงที่ AI ร้องกับเพลงที่ร้องธรรมชาติเนี่ยมันต่างกัน มันฟังออก แล้วก็สุดท้ายผมก็คิดว่านายกอนุทินแกก็คงยังมีสติสัมปชัญญะครบแกไม่โง่ขนาดที่จะรีบเปิดในกระแสที่คนไม่เห็นด้วย เพราะแกได้มาโดยกระแสรักชาติกระแสชาตินิยม ที่แกทำได้192 เสียงมานะส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดนะทั้งหมดในส่วนใหญ่มาจากเรื่องอื่น ไม่ใช่มาจากเรื่องนี้มาจากเรื่องอื่นแต่พูดไม่ได้เดี๋ยวกกตจะว่า โอเค แต่ว่าอันนี้แสดงว่ามาจากกระแสชาตินิยมด้วยส่วนหนึ่งเพราะแกไม่ทำลายกระแสนี้หรอกเพราะแกขี่กระแสนี้มา แล้วคุณคิดว่าจะเป็นฝั่งไหนที่ทำเรื่องราวนี้ออกมา เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นฝั่งกัมพูชาเพื่อที่จะปั่น ให้ร้ายคุณอนุทินเป็นไปได้ไหม โอ้เนี่ยคนไทยนักเรียนคีย์บอร์ดเก่งจะตายทำได้หมดเลยตอนนี้คุณดู กำลังจะบอกว่าไทยจัดไทยกันเอง ก็พวกเราก็คนที่ทำมัน ผมอุตส่าห์เปิดทางว่าอาจจะเป็นกัมพูชาทำ ไม่ ต่อหรือเปล่า ไอ้บอยไอ้บอยทำเหรอ ไม่รู้ ไม่เป็นผมว่า เป็นไปได้ นะ หรอ เอามางี้คือเราไม่ได้แบบปรำเราเขาพูดจริงนะ เรื่องแค่นี้นะคนไทยมันก็ทำได้เด็กเนี่ยเก่งจะตายตอนนี้ทำสังเกตดูใครก็ได้แบบล้อเล่นก็อยากจะสนุกใช่ไหมก็พูดปล่อยขึ้นมาก็ได้ แต่ว่าเพื่อให้มันชัดเจนนะคุณอนุทินต้องสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสืบหาต้นตอเลยที่ไหนมาผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าคุณเซนผมจะได้ด่าคุณเซนให้ไง ผมได้ปกป้องคุณอนุทินไง โอเค ผมจะช่วยด่าคุณอนุทินไม่ได้ด่าคุณเซนผมด่าเองมาดิ คุณอนุทินว่าไงกับประเด็นนี้ฟังหน่อยฮะคุณอนุทินครับ อ๋ออันนั้นมัน AI ชัดๆอยู่แล้ว ผมพูดไม่เก่งอย่างนั้นนะอย่าไปเชื่อเลย แล้วก็ผมคิดว่าทำไมมันวิธีการมันเริ่มแบบไม่เข้าท่ากันทุกวันไม่เข้าใจนะครับอันนั้นเชื่อถือไม่ได้เลยนะฮะไม่เคยพูด ไม่มีเปิดด่านไม่มีเปิดด่านแน่นอน สั้นๆนิดเดียวอาจารย์ดุลยภาคครับ ตอนนี้กัมพูชาต้องการให้เราเปิดด่านมากที่สุดนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดใช่ไหมครับ ผมคิดว่าเป็นเช่นนั้นนะครับ แล้วถ้าเราย้อนไปดูคลิปเสียงอังเคิลนะครับตั้งแต่สมัยอดีตนายกอิงเนี่ยนะครับก็มีการสื่อสารกันทางฝ่ายกัมพูชาก็เน้นเรื่องให้เร่งเปิดด่านนะครับฉะนั้นผมก็คิดว่ามันน่าจะมีผลนะครับต่อฐานอำนาจหรือสภาวะเศรษฐกิจของกัมพูชาประมาณหนึ่งอยู่แล้วแล้วผมดูเนี่ยนะครับถ้าคลิปนี้เป็น AI นะครับเดดไลน์ที่เสียงนายกเนี่ยปล่อยออกมาแบบ AI นะครับเป็นเดือนมิถุนาใช่ไหมครับที่จะเปิดด่าน ผมว่ามันเร็วเกินไปนะครับมันเร็วเกินไป เพราะว่านี่มันก็นะครับกลางพฤษภาคมแล้วนะครับแล้วจากที่นายกอนุทินเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในเวทีประชุมสุดยอดอาเซียนแล้วก็มีกระแสฟีดแบ็กจากพี่น้องคนไทยเนี่ยก็ได้ตอกย้ำนะครับว่าไม่อยากให้รัฐบาลเร่งเปิดด่านฉะนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับที่จะบอกว่าเร่งรอสัญญาณก่อนแล้วก็อยากจะให้เดือนมิถุนายนเป็นเดือนแห่งการเปิดด่านนะครับมันก็เป็นการmiscalculation พอสมควรเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ต้องคิดว่าคลิปนี้ถ้าเป็น AI นะมัน AI อยู่แล้วแหละแต่ประเด็นคือมันสืบได้ไหมครับว่าใครทำต้องดูว่าใครเป็นคนปล่อยให้อนุทิน คนแรก ใช่ครับเราก็ต้องไปตามต่อ ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้น่าจะว่อนไปทั่วแล้วก็อาจจะมีการสืบหาต้นต่อก็ต้องใช้เวลาพอสมควรถ้าเกิดจะทำแต่สุดท้ายเราดูปลายทางว่าถ้าท่านนายกบอกว่าจะมีการเปิดด่านจริงเนี่ยซึ่งเมื่อสักครู่สัมภาษณ์ท่านแล้วท่านก็ยืนยันว่ายังไม่มีนั่นหมายความว่าไทม์ไลน์คือเดือนหน้าตามที่คลิปเสียงบอกมาเนี่ยซึ่งท่านปฏิเสธก็แสดงว่าก็ไม่เป็นไปตามที่ท่านพูดถูกไหมครับก็น่าเชื่อว่าน่าจะเป็น AI ครับนะครับแล้วก็แกเซียนเห็นไหมนายกเมื่อกี้คุณเห็นแกสัมภาษณ์ไหมแกเซียนไหมแกแกล้งพูดช้าๆเห็นไหมทำติดอ่างไงเห็นว่าต่างกันแน่เห็นไหมเซียนเพื่อนผมคนนี้ฉลาดจะบอกไอ้อาจารย์ต้องจะพูดอะไรเพิ่มเติมเมื่อกี้นี้ไหมไม่มีแล้ว ก็ผมก็เชื่อว่าทางท่านนายกเองก็คงทราบกระแสสังคมอยู่เหมือนกันนะครับว่าท่านก็ต้องฟังนะครับเพราะท่านมาจากพี่น้องประชาชนเนี่ยครับผมขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับขอบคุณคุณกุ้งป่ะคุณกุ้ง BR ใช่ไหมฮะขอบคุณพี่กุ้ง BR นะครับส่งgift membership ใช่ไหมครับ20 คนเลยเหรอครับส่งให้20 คนเลยเหรอครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอให้พี่กุ้งถูกหวยนะครับ แกไม่ซื้อถูกได้ไง
อ่ะ ไม่ซื้อหวยแกรวยแล้วแกไปซื้อหวยนั่นเอง แต่เขาส่ง membership ให้ฟรีๆ นั่น ให้ แห กับ ละ 20 คนเลย แกก็บอกให้ร่ำรวยได้รับส่วนบุญ อ๋อโอเคขอให้พี่ร่ำรวย ขอให้ชาติหน้ารวยกว่านี้อีก ครับ อืม โอเคพี่เราขอให้พี่ เออ กลับมาสนับสนุนช่องทง รายการอีก รายการอีก โอเค เราจะได้มีนะฮะงบในการทำรายการต่อ แล้วก็เชิญพี่เทพไทยมานะครับเชิญอาจารย์ดุริยภาคมา เชิญอาจารย์โต้งมา นี่คุณรับปากกับแฟนคลับแล้วนะคุณ ครับ มันจะไม่เบี้ยวไม่ได้นะ ไม่ครับ แต่คุณไปบอกไอ้โบไม่ได้เจอ โปรดิวเซอร์ โปรดิวคุณบอกคุณตกลงกันเองนี่คุณ อยู่ที่โปรดิวเซอร์ อ๋อ ผมครับ โอเค ใช่ครับ คุณต้องไปประจบประแจงโปรดิวเซอร์ผมน้องโบคน ป นี้ ระจบจะรู้จะประจบยังไงนะเหลือแต่จะอุ้มแล้วอุ้มไม่ได้เลย ขอบคุณคุณเทพไทยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อาจารย์เทพไทยขอบคุณ สวัสดีค ค รั รับ บ ขอบคุณอาจารย์โต้งครับ ทั้งหมดนี้คือถกไปเถียงขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ